สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่แอปพลิเคชันแนลนะครับผมก็วันนี้ก็รอบที่2แล้วใช่ไหมที่เรามาไลฟ์กันก็รอบแรกก็เมื่อช่วงตอนกลางวันนะที่ผมมาไลฟ์เกม PUBG ไปก็เล่นไปแป๊บนึงก็ประมาณเกือบชั่วโมงไหมใครที่ดูอยู่น่าจะเกือบชั่วโมงแหละก็รู้สึกอยากเล่นเกมฟุตบอลนะก็เลยลงไลฟ์เลยแล้วก็หายยาวเลยทีเนี้ยก็มีธุระนู่นนี่นั่นหายยาวก็มาอีกทีนี่3 ทุ่มเกือบครึ่งนะเราก็มาลุย eFootball กันก็ลังเลอยู่ว่าจะเล่น eFootball ดีหรือจะเล่น FC ดีแต่รู้สึกอยากเล่น eFootball มากกว่าก็จัดไป ขออนุญาตกินน้ำก่อนเอ้ยทำไมหลอดน้ำเป็นอย่างนี้นะดูดน้ำไม่ขึ้นโอเคอันนี้น่าจะดีแล้วหรือเปล่าเปล่านี่มันดีจริงๆเลยโอเคเราก็มาลุยดีกว่าตอนนี้เราอยู่ดิวิชั่นไหนอะดูคอนแทคก่อนแล้วกัน วันพฤหัสที่ผ่านมาเหมือนจะมีแพ็คใหม่นะเป็นแพ็คนี่ปะนากาตะนี่ใหม่ปะวะอันนี้ผมอยากลองนะแต่ผมว่าอย่างต่ำๆอ่ะถ้าเป็นตัวท็อปๆอย่างเงี้ย150 ตัวนี่ก็แบบ100 ตัวดิได้100 ตัว100 คลิกหลายบาทอยู่นะ5,000 ถึงปะน่าจะถึงนะ5,000อ่ะถ้ามันไม่ออกเลยอ่ะถ้ามันเหมาหมดกระดานอ่ะนะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่น่าสนใจส่วนการ์ดเขียวของอาทิตย์นี้ก็จะเป็นใครบ้างวิทที่อยู่ลีกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเราไม่รู้จักนะแต่พลังก็สปีดต้นกับความเร็วโอเคเลยเลี้ยงบอลเล่นปีกเล่นซ้ายกลางได้กับขวาหน้าหน่อยนะขวาหน้าหน่อยแล้วก็ยืน CM ไปทาง CM นิดนึงจบสกอร์ได้80ผมว่าก็ค่อนข้างโอเคนะมาดูกันที่เท้าก็คมในระดับหนึ่งสำหรับข้างที่ไม่ถนัดนะแล้วฟอร์มก็มาตรฐานนะแล้วก็เจ็บยากด้วยมีบูทส์แล้วพลังแฝงก็ดับเบิลทัชช็อปเทิร์นลองเลนนี่น่าสนใจมากเลยนะยิงไกลเนี่ยพินพอยต์คอสซิ่งว่ะน่าจะส่งแบบถึงเท้าเลยนะเนี่ยชิปช็อตคอนโทรลผมว่าสกิลของเกม eFootball เนี่ยบางอย่างใครที่ไม่รู้นี่ผมว่าต้องเปิดดูไปด้วย เหมือนผมยังเปิดดูเลยว่าตัวไหนคืออะไรอ่ะบางตัวยังไม่รู้ไงช็อปเทิร์นอย่างเงี้ยคืออะไรช็อปเทิร์นไม่ใช่ช็อปเพลินนะช็อปเทิร์นช็อปเทิร์นคือเทคนิคการเลี้ยงสับหลบคู่แข่งอย่างรวดเร็วโซคอนโทรลคือเทคนิคควบคุมบอลแบบได้160 องศา360 องศาเลยเหรอโซคอนโทรลผมว่าตัวนี้ส่งบอลดีว่ะส่งดีนะทรงดีอันนี้ก็แอทแทกมิดฟิลด์ตัวบูมกัตเนอร์บวมกัตเนอร์ชื่ออะไรอ่านไม่ออกว่ะสปีดต้นความเร็วก็ปกตินะบอลคอนโทรล91เลยพลังแฝงก็มีเลี้ยงตัดด้วยนะแล้วก็โซคอนโทรลเหมือนกันก็คือ360 องศามีปั่นโค้งระยะไกลด้วยอ่ะจบสกอร์เท่าไหร่82
ได้อยู่นะตัวที่ยืนปีกอย่างเงี้ยแต่ว่าตำแหน่งเริ่มต้นเขาเป็นมิดฟิลด์ไงพินพอยต์ช็อปมีแบ็คขวาด้วยว่ะแล้วเราค่อนข้างขาดแบ็คขวาไงอึดด้วยไม่น่าสนใจอยู่นะเนี่ยแบ็คขวา2ตัวเลยเร็วด้วยอันนี้หน้าเป้าจอห์นสันอยู่เวลส์เหรอเร็วจบสกอร์ได้ด้วยว่ะหน้าเป้าเร็วจบสกอร์สูงไม่เยอะเท่าไหร่นะอายุ22เองเกมแมนชิพเป็นตัวเชื่อมเกมอ่ะยิงลูกฮุกด้วยนะยิงยากไอ้ลูกฮุกเนี่ยยิงเข้ายากอะยิง rising shot นี่คือเหมือนยิงเหินขึ้นไปป่ะเหินให้แบบฉีกโกขึ้นไป track back fighting spirit track back คืออะไรเดี๋ยวขอดูก่อน track back อ๋อเป็นแบบสายกดดันด้านหน้าเวลาเขาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเขาถ่วงเวลาเราเงี้ยมันจะขึ้นไปกดเอาบอลคืนนะอันนี้ซิ่งจัดยิงดีด้วยแต่ไม่ยิงโค้งเลยว่ะแต่มันมีสกิลยิงโค้งระยะไกลนะแต่ดูพลังดิยิงโค้ง66อย่างเงี้ยอะไรคือมาซิลี่เทิร์นทุกคน ต้องเปิดไปเปิดมาอยู่เนี่ยมันคืออีหยังวะอยู่ไหนวะไหนนี่มาซิลี่เทิร์นเทคนิคการหมุนตัวหลบคู่แข่ง360องศา คือแบบสุดยอดว่ะแม่งสกิลติดตัวแม่งเกมนี้ผมว่าทำแบบแยกละเอียดมากเลยนะทำแยกคนละเอียดเลย เป็นตัวสายยิงไกลด้วยตัวนี้messing run ตัวนี้เป็นตัวปาดนะยิงไกลได้ด้วยผมสนใจแบ็คขวาโก93เหรอมีไว้ก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะแต่ชุดนี้เนี่ยอาร์เซนอลว่ะมาร์ติเนลลี่น่าจะเร็วนะจบสกอร์ดีด้วยนี่ขนาดยังไม่อัพเวลนะเนี่ยยิงโค้งดีด้วยซูเปอร์ซับแบบนี้นี่ลำบากอยู่นะเป็นตัวหลักไม่ได้ต้องรอเปลี่ยนตัวแต่ดีว่ะตัวเนี้ยCB 190 87มงดีฟิสิคอลดีแมนมาร์กิ้งอินเตอร์เซปชันแอเรียลซูเปอร์พีอะไรวะขอดูหน่อยดิเวิร์กอยากหาชุดนี้อยู่นะชุดอาร์เซนอลเนี่ยน่าใช้อยู่นะซาลิบา
มันแพงอ่ะดูอันนี้ต้อง150 ตัวนี่ก็150 ตัวแม่งตัวดีๆมันต้องเสียเงินขนาดนั้นเลยเหรอวะโรเบโต้คาร์ลอสเกมนี้นี่ยืนหน้าได้ปะยืนได้ถึงกลางนะเกมนี้เชี่ยยิงโคตรแรงเลยที่ขนาดยังไม่อัพเวลนะเนี่ยคาร์ลอสแล้วดูปั่นโค้ง82ยังไม่อัพเวลอ่ะดูดิดูการยิงดิมีลองเลนเอาไซด์เคอร์เลอร์ปั่นแบบเท้านอกโคตรบ้ามีเจ้าคันเซโร่ด้วยวะเชี่ยอยากลุ้นนะแต่จะเอาเงินมาจากไหนเนี่ยดูดิโคตรเยอะเลยตัวไก่ๆอ่ะใส่ฝังมาเยอะเกินอ่ะถ้าเป็น100 ตัวนี่ก็คงคิดเป็น1%แต่ที่แม่ง150 ตัวยังไม่ถึง1%เลยไอตัวท็อปๆเนี่ยเฮ้ยสกิลใหม่อีกละสกอตมูฟอะไรวะเทคนิคการเตะบอลหลบโดยการสลับเท้าจิ้มบอลออกไปข้างมันช่วยให้แบบเลี้ยงบอลใช่ไหมเป็นตัวที่ส่งบอลยาวซะส่วนใหญ่นะเดยองแฟรงกี้เดยองเราวาเวเดอะต้องไปถึงยืนขวาได้วะอยากได้แฟรงกี้วะอันนี้เราก็ได้กุนโดกันมาละไล่ทำฟูบาซ่าดีไหมเนี่ยอุ้ยแต่แม่งตัวหายากอยู่นะตอนนี้ที่ยังไม่มีในแพ็คก็น่าจะเหลือเดยองปะเดยองแล้วก็ไอตัวที่แม่งเนี่ยตำนานอะเจ้าคันเซโร่ก็อยู่ในนี้เชี่ยเจ้าเฟลิกลาฟินยามีแล้วไม่เอาไอเด๋อปีนี้เด๋อดูดิพูดปัญหาง่ายๆเนาะแพ็คนี้ไม่น่าจะมีชื่อมันไม่ใช่ง่ายๆนะการที่แบบอยากจะได้ตัวท็อปดีๆเนี่ยแล้วเราไปลุยกันดีกว่าเราใช้ตัวที่มีไปก่อนอินซากิก็น่าสนใจนะแต่เรามีอินซากิที่เป็นอันนี้แล้วไงที่เขาแจกฟรีอ่ะใช้ได้อินซากิแจกฟรีวิงแมสซี่86อัพเวลได้อีกอ่ะน่าใช้จัดหลุยส์ซัวเรสอย่างเงี้ยลิมิเต็ดอ่ะแต่ก็แพงนะมันไม่มีการ์ดอื่นแล้วเหรอวะเบสซี่เนี่ย
ไม่ทำการ์ดอื่นออกมาให้เล่นแล้วเหรอลุยดิวิชั่นโอเคโคตรทีมบูล็อกเราสำรองก็โอเคลุยได้แต่เล่นตอนเช้าเนี่ยจับคู่เจอไวมากเลยนะเหมือนกับว่าฝั่งอเมริกาเขาแบบฝั่งยุโรปโซนนู้นเขาเริ่มค่ำแล้วปะโอ้เมสซี่ว่ะกับปิตันเมสซี่ป๊อปเป้การ์ดอะไรวะน่ะไม่เคยเห็นลุยมาไอ้หนุ่มอย่ามาปล่อยจอยโอเคBarcelona, definitely a team that seems upwardly mobile. Their exploits so far this season have granted them the chance to prove just that, and with plenty of games left. This is a test that they ought to pass with flying พอยลุน colours. นี่ฉลาดมากเลยนะผมชอบ Of มาก course, their opponents have ambitions of their own. It really is a ช่อง sight ดี to ดี behold here as Spotify Camp Nou opens its arms to the Barcelona เอ้ย nation. ไม่เข้าบอลเลยละ 100,000 plus in unison. บูโน่ Things have got underway here pretty promptly. อุ้ยจะหักขึ้นข้างบน Barcelona cannot consider the option of defeat. It's not a question of want, but must. The pressing's intense and it's paid off. คือเกมได้เกม All เนี้ย over again with the goalkeeper. คือโนชัวคือได้หมด Well, เนี่ย Peter, here we have one of the greatest defenders of all time, Alessandro Costa Curta. Yeah, in a ล่างสุด sense, คุโมะ understated, isn't he? Certainly, โอ้ย say underrated. เปิดไม่ทัน He's one of the less glamorous members of the Milanese elite from the 1990s. Yeah, but ability-wise, I think he was on a par with the rest Hey, of hold them. on. And his tactical versatility means the centre-back, Oh. full-back, ส่งแล้วไม่ทัน Sweeper, defensive midfield player. Yeah, and we shouldn't forget his outstanding vision and แต่ confidence เกมรับ on นี่ the ยัง ball, ขาดเลยนะ being โรดี้ almost ผม as บอกให้ important as what he แย่ง did บ at ง the แย่ง back. บอลรอดฟอร์ดอีกแล้ว Out to the left. He has found the way through. No way through, so back it comes. Casemiro. โอเคเนี่ยโรดี้ชอบตรงที่การแย่ง That บอล is เข้า pretty มา much the end of that. Rodri. โอ้ That's a pretty Come on, loose Joe, man. pass. Kyle Walker. Yeah, we're actually currently watching a contest of insipid probing. The only way is up, I hope. มา Kubo. Crossed into the middle. ได้ปะ And he was alert to it. Not the most accurate pass. ตั้งแต่เล่นวันนี้ผมยังไม่เคยทำประตูลูกหม่งได้สักทีเลยนะ He's away. ฮอยลุนโอ้ยไอ้เหี้ยผมติดใช้ตัวนั้นว่ะ Bruno Fernandes. อะไรนะ ติดใช้ Neymar. ฮันแลนด์แม่งฮันแลนด์เท้าซ้าย Rodri gets it back. Bruno Fernandes. Nice control. โหยดื้อโคตรดื้อเลย Van Dijk. Here's Rodri. ไม่ถึง Now that looks a decent ball.
That is good ตั้งส่งไม่ได้ pressure, just hounded him off it. โอเคเขาก็ล่วงเหมือนกันนะส่ง Kimmich, Bruno Fernandes. ฮอยลุนอุตส่าห์ทำช่องนี่ Passing is crisp and sharp. That's gone for a throw-in. ผมว่าส่งไอ้เปิดบอลสีม่วงเนี่ยมีโอกาสเข้าหัวมากกว่านะจากความรู้สึกที่สัมผัสมา Whatever he had in mind, that was not it. Costa Curta. Out to the right. โอ้ยมันคิดอยู่เมื่อกี้เนี่ยจริงๆหมุนกลับคืนตรงนู้นได้นะ Fernandes. ฮอยลุนแม่งครองบอลอย่างเหนียวอ่ะ And he's only too happy to take that back. Mbappe. And he goes cross-field. That is good alertness. Bruno ส่ง Fernandes. รีบร้อนไป And it's Sané. Gets his pass away. โอ้โห Nice bit of มี trickery. สองตัวโอ้ Little doubt, that is a foul. อยากได้ต้องจัดคาร์ลอสนะผมบอก3,000 ทองได้อลองโซกับคาร์ลอสนะ3,000 ทองเลยแบงค์ทำไมมึงดวงดีจังวะหมดแค่ 3,000 เนี่ยมันมีเป็น100 ตัวด้วยมึงหมด 3,000 ทองเองเหรอ150 ตัวหมดแค่ 3,000 ทองดวงดีกันไปแล้วหมด So still we are หมดแล้วว่างดวง where เดือน we นี้เนี่ย began. It's 0-0. And it's Van Dijk. Rodri. Højlund. เฮ้ย Ligt. The เฮ้ย referee's awarded a ลอย free เลย kick. สัตว์เกินไปเข้าบอลน่ะบางทีอ่ะ Rodri. โอ้จังหวะเกมยังเงียบเหงาอยู่ Bruno Fernandes. Kimmich. Kubo ได้เงียบเหงา added the width there. ได้ไม่นานหรอก Willingness to make the run. Benzema. ข้างบนว่ะ Oh, good spread. Alexander-Arnold. Oh, that pass isn't the best. เฮ้ย Fires from distance. เอ้ย And no one เก is ษม overly แม่ง concerned ยิง about อย่างนี้ that. ได้ด้วยเหรอวะ It seemed the right ถ้าเข้านี่ range, เหี้ยจัดเลยนั่นน่ะ I guess it was worth a try. Rodri. สาขึงเกมทำเกมเข้าตั้งนานจะมาโดนลูก Perhaps นี้ not full of thrills and spills, but a game long, which has long. been of a very high level, certainly defensively. เสียมจัด Both teams walk off unscathed. A tight affair, 0-0 at the break. เมสซี่ 1,500 ทอง 1,500 ทองตัน Barcelona have been playing relatively well. แต่มันไม่ From เร็ว what อ่ะ I've มัน witnessed, เอาปี good มัน movement เอาช่วง and the แก่ ball มันเลย retention ขา has ย been อ่ะ quite strong, and it's led to a แต่ few อย่างอื่นแม่ง chances. โหดจัด It's just that cutting edge that's lacking at the moment, and ขาดความเร็วอ่ะ it's fixable. อยากให้เอาร่างหนุ่มมา So they head in no further forward. The score here still 0-0. โอเค Already up and running for the second half. Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked. Hopefully they've been saved for the second. For that to be the case, though, we'll need to see more energy and invention early on. Oops. Van Dijk. To Bruno Fernandes. Kimmich. Højlund. Here's Rodri. Gently done. Kimmich. And the shot's on here. โอ้ยไอ้เย้ยไกลไปฮอยลุนแม่งกำลัง Mbappe. ช่วงกำลังเงียบกำลังตึงเลยเมื่อกี้น่ะ Alexander-Arnold. เอ้า Mbappe. เอ็มบัป He เป้ had a fair tumble under that challenge. Rodri. ฮอย Barcelona looks ฮอย at the shot. อุ้ยฮอย And that is wildly off target. Do I really need to tell you, Peter, that เฮ้ย he แต่ has ฮอย to แม่ง do ฉลาด better, ว่ะฉลาดกว่าอินซา especially กิที่ from ผม there. ได้ ความสามารถโดยรวมแม่งดูดีกว่าอินซากิอีกอะ
อิซากิฟรีอ่ะ Mbappe. แต่ฮอยลุนก็ฟรีนะ Now it's Neymar. Oh, that's a key interception. โอ้ย The Okay. ball is loose and the chase is เฮ้ย on. เฮ้ยใครฟาวล์ That's an untidy challenge. เฮ้ย Free เจ kick อวะ given. สไลด์โดนบอลก่อนร้องฟาวล์ Mbappe in with the Nee. challenge. ฮะ Mbappe has Lama. got himself a free kick. เอ้าฟรีคิกอีกละอะไรวะดูมันไปขยับตัวตรงนู่นนะมันกะจะโยนเข้าหัวอะยากอยู่นะโยนเข้าหัวเปิดมาตั้งนานกูยังไม่ได้เลยเพราะทำแบบลูกเปิดอะ Kimmich. Very few chances to talk of, Jim. Defence is, it seems, on top here. Yes, 0-0 and little promise of a goal due to the shot-shy nature of this contest, but I'm not giving up on it. There's plenty energy on the pitch, not to give up hope just yet. พอแล้วคิมมิช Kimmich. โอ้ยฮันแลนด์เอ้ยไม่ใช่ฮอยลุนทรงไม่เหมือนกัน Well, that looks like a final นี่ warning. Still ผม no ไปลอง card. ยิงฟรีคิกมารอบหนึ่ง And a real chance to break the deadlock. So a Barcelona free kick. มันเปลี่ยนตัวฟรีคิกไงวะลืมอ๋อบูโน่แจ่มสุดบูโน่ถนัดยิงยังไงนะเอาโค้งแล้วกัน Bruno ไอ้ Fernandes. เชี่ยเอ้ยต่ำไป Neymar. Played to Casemiro. And it's Neymar. Now that's well seen too. Mbappe. That's a promising run he's making on the right. โอ้ยหลุดสอง And เลย it's Benzema. That's a good intervention. That was what he had to make in the face of danger that was growing. Costa Curta. Bruno Fernandes. อืม Sane. Sane will not want to lose out here, not against this opponent. That is ended up in no man's land. Well, the idea was a good one. The execution of it, not ผมว่า quite ทรง so. เกมเราดีกว่านะเว้ย Clearly is miffed, having made the run and not get picked out. โอ้ยที่ส่งจังหวะแรกอะ And that interception was most necessary. Kimmich threads one in. นี่มันผิดที่คิมมิก Concentration หรือว่า levels ผิด are very ที่บู good, โน่วะ and so is the commitment. This game could บู yet โน่ยิง yield ก็ a ไม่ดี winner. คิมมิกส่งก็ไม่ดี Bruno Fernandes. Barcelona Oh, finding okay. their passes. Could move up a gear here. Good spot, he's seen the run. Van Dijk ผม does เกลียดจังหวะ really ไอ้ well จับบอล there. He is เสีย strong. ยาวๆอย่างนี้มากเลย Bruno Fernandes. Hernandez. เฮ้ยจะจบเกมแล้วยัง Bruno ไม่ได้จบ Fernandes. จบสกอร์แจ่มๆสักที Nice ball and he's in. จบสกอร์แจ่มๆโอ้ยเฮียฮอยลุน Hits off ไม่ได้ target เสีย and ศูน right ย์เสียอะไร away. เลยอะ Has just shown why those ทำไมวะ situations demand a higher grade of focus. He fluffed it. โอ้โหจบสกอร์ก็ไม่น้อยนะเว้ย80ขึ้นไม่ใช่เหรอ Time then for the first substitution of the game. Alexander-Arnold. ได้อยู่ Now it's Rashford. He's found a way through. Rodri. Well, they shouldn't be dawdling at this stage. They need to get the ball in the Why? mixer and quickly. โอ้โอ้โอ้กดไปโดนสีม่วงอีก I wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late Okay. steal here. ได้อยู่ได้อยู่
สกอร์ต้องมาเนี่ยจับบอลลั่นว่ะหอยลุน De Bruyne. Mbappe. 2 minutes to be added หอย on. ลุนจับบอลลั่นน่ะ Bruno Fernandes. Kimmich. Nicely spread. ถึงปะคูโบ Kubo. Oh, เป่า That's it. Frustration, อินสกี้ตัน exasperation, 99 นะที่แจกฟรี certainly from an attacking perspective. Neither มัน side ฉลาด able แห to ละ make อิ an นสกี้ impression ดูดิเรา despite ก็ all the ยิง huff ไป and เยอะนะเว้ย puff. ของบอลก็ต้อง Any เยอะ reflections on what you've seen, ไม่ Jim? ทำสกอร์ไม่ได้ Neither side could get over the line here. Perhaps one. ขอดูพลังหอยลุนใหม่ดิเฮ้ยเราจบสกอร์2 รอบแล้วมั้งหอยลุนอ่ะเนี่ย85มันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะเว้ยมันยิงอย่างงี้อ่ะอ๋อมันเท้าซ้ายสรุปเท้าซ้ายก็ถูกเลยนี่หว่าเท้าซ้ายเหมือนฮาร์แลนด์อ่ะขวามันก็คมทำไมมันยิงอย่างงี้วะไอ้2 ตัวนี้นี่ไม่ได้มีโอกาสตัดเข้ามายิงเลยแต่ก็เลี้ยงดีอยู่เลี้ยงบอลดีอยู่คิมมิดฟินิชช็อตเพอร์เจอร์มากเลยแต่แม่งมียิงไกลนะแต่ดูค่าฟินิชช็อตเพอร์เจอร์มากเลยทำไมมันไม่สมเหตุสมผลเลยวะบูโน่เนี่ยฟินิชช็อตโอเคเลยเลี้ยงอะไรโอเคหมดเลยลูกส่งแม่งโคตรโหดเลยมียิงไกลเหมือนกันโอเค CM 2 ตัวเรามียิงไกลตัวนี้มียิงไกลปะอาจลองได้นะไม่มีว่ะเพราะรู้สึกว่าปีกเราขึ้นมายิงไกลบ่อยขึ้นมาสอดทำเกมบ่อยนะไม่มียิงไกลเลยนี่มีตัวนี้มีเดอะบอยมีแต่วันนี้คอนเซปต์เราต้องอันนี้ไงบูล็อกเป็นตัวหลักเดี๋ยวตัวเหนือค่อยว่ากันใส่เสื้อบูล็อกแข่งดิเฮ้ยเปลี่ยนได้ด้วยเหรอเปลี่ยนไงวะหน้านี้ปะไม่น่าใช่นะเปลี่ยนไม่ได้ตรงนี้มันต้องไปหาทีมบูล็อกเหรอแล้วก็ใส่เสื้อบูล็อกอย่างงี้เหรอโอ้โหมีกุลิตไลการ์ดซอนลูเมนิเก้เฮ้ยโอ้โห101 103 100โอ้เชี่ยเดือดจัดเชี่ยโยนครับก็มีเฮ้ยเอามาจากไหนวะโยนครับอะสุลต่านใช่เหรอแบงค์เนี่ยกูอยากได้โยนครับเนี่ยเชี่ยแต่มีกุลิตว่ะกุลิตเกมนี้เป็นไงอะเชี่ยซอนเจอของจริงไหมตาเนี้ยได้มายังเสื้อยังเลยวะหามาจากไหนวะ Well, games at this level don't come too much bigger than this one. กุลิตออนเกม 90 minutes to decide whether they can แต่ take ถ้าเกิ the ด big กูโดน step กุลิตอีก up. นะ The manager has challenged his players to deliver a statement, a warning shot to prospective opponents for next season. This is it. And expectations are rising and decibel levels are rising. The noise is quite something. You can feel what football means to the people in this part of the ลี world. เจนเจอบูล็อกมาดิ
มาดิ We have already started here. Barcelona cannot afford to slip up here. Terrific support, and they're going to need it all. He's beaten. รู้จักไหมอีโกลิสอ่ะหอยลุน And เยี่ย he มหมุน looked ยิง every bit the assured keeper there. Hoyland Great really Bluelock must be by Butland. thinking what he has to do to score there. เดี๋ยวจะดูอีกที All he needs to do is to place this between the goalposts and Còn ngắt basically Sultan let gần. them attack it. สุลต่านก่อนท่านสุล And ต่าน he's คนนี้ cleared นะ it out of harm's way. โอ้เชี่ยเบียดไม่เข้า And now a sudden chance to counter. ขอเชี่ยทำไมไม่เข้าบอลน่ะ He's beaten the offside trap. เฮ้ย Walker did just about enough to come out on top Yes, there. son. Neither party overly willing to compromise. And that has been slung wide. And for a moment Oi. you felt that was... Tries a shot! โอ้โหเหี้ยมันยิงง่ายๆเลยอะ Right. Well, they would have been looking at him to กูยิง produce มุม the แบบนี้ยังไม่ goals. เข้าเลย That สัตว์ was very kind of him to Rumenige. oblige so early. It is a Yeah. good finish. The odds were against him. Little matter. Rummenigge demonstrated Son greatปั่นไกลนะ strength there. I mean, he really had to hold his man off โดน and แล้ว just นะ create enough room for him to be able to get the shot away. And I เกม think รับ it's พลาด just โดน top play. โดนเลย I doubt very much that this was in the นี่ script. เขาดักดีด้วยเนี่ย Now it's Son Heung-min. He's got away. Son Heung-min with the cross. เหี้ยเราตัวดีแล้วเล่นเป็นด้วยนะ Works it forward. ดูแม่งเอาตัวไปวิ่งไปยืนรอไว้ด้วยคาร์ลอส Kimmich. Bruno Fernandes. ลองช็อตเทคเกอร์ Goal! เบาไปทัน Oh, that was a brilliant save. Kimmich Sami clearly long lane. thought he had the beating of the keeper. Kubo. Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup. เท้าซ้ายนิ่มๆวู้วู้วู้ They've come back. Tao gì đi They've qua. come roaring back. This is becoming quite a ลีเจน game. เหรอลีเจนเหรอ Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back and bit hard. That has certainly made things interesting. Oh, I think the coach will Allez. really be annoyed Ah, with Bruno, that. The allez. players were still thinking about their goal and just got caught คิมมิด napping. ทรงสวยใกล้เฮียแล้ว That pass isn't the best. Kimmich is sporting Rồi. a guilty look after that. The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration. ข้างล่าง Over to the left. บูโน่เติมสวยอยู่นะบูโน่ Kimmich. ตัวดิอุ้ยคูโบะไม่เห็นจะสอดอ่ะ There really wasn't very much in that. Not far away from being อุ้ย a telling final ball. บันไล Barcelona clearly should have gone for the easier. เฮียซอน Son Heung-min. เฮ้ยดวงเฮียดวง Bruno Fernandes. Now looking to orchestrate อี a โกลิสอะ counter. รู้จักเปล่า He's in plenty of space here. Oh, that's fabulous. เฉย Oh, it's a sweet เฮ้ย ball คนตาม that. Oh, that's a Yeah. key interception. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing. Distributed tidily. Back into the middle. คูโบะเอ้ย Walker has given away a free kick. Well, that has not gone well. Well, the run has been sold a little bit short there. Ah, quality deserted them when they really needed it. รู้จักไหม Played อี back โกลิส in. อะอีโกลิสอะเฉยเอาดิตำนานก็ตำนานดิวะ Rodri. โรดี้เท้าซ้ายหูยไม่มีใครเก็บว่ะ Out by the most elastic of saves. Rodri actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. Well, that is not the best ball, and he offers an apologetic look. Ah, that just required a bit more ข้างล่าง oomph to reach โอ้ย its target. รัดฟอร์ดปั่นแจ่มๆไป He's had a shot. ใครมันจะสู้อีโกลิสเราได้อีกวะรัดฟอร์ดแบบ Barcelona.
บุลเลตรันนิ่งนะเว้ย They have turned it round and วิ่งอย่าง they กับลูกกระ are สุน celebrating. เหี้ยโคตรเร็ว Barcelona Con liều, con clearly antalai. executed that with considerable confidence. It only took Lại à? seconds to score Lại à? once the Bị giáp ball was vô. recovered. มาดิ So we have a Lại đây. breakthrough. Now how will things develop from here? Holland! Oh, denied brilliantly. Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure. Passing นี่อ่ะ is จะแตะเป็นร้อยแล้วไง crystal วะ sharp. ฮะ Well, quality clearly deserted him at the crucial moment. เราแตะเป็นร้อยแล้วไงวะ A bit predictable. เยอะไม่ดี Right card. ขออีกลูกนึงมา ก่อนจบครึ่งเนี้ย Oh, good ball. Shots on here. Pull it. เนี่ยถูกใจฮอยลุนว่ะ And we hit เหี้ย half time. Well, หาช่องฉลาดดี comeback. Certainly, I didn't see that coming, nor I think did many in this crowd. แกเกมเปล่าหนุ่ม So there was the first half. Well, Peter, I'm just thinking of the Sao best nói way cho to game? describe that. Frantic, ตัว frenzied. มันอย่างเท่เลย It was unmissable and it was irresistible. Forget about the analysis มอ on ร์ดิ this นี่ one. Just อย่างเงี้ย enjoy it. บาเลซี่นี่ตัวเตี้ยอยู่นะ Barcelona head into แต่ the กุลิตรูป half-time แม่ง break เท่ with a ว่ะ narrow lead, หัวแบบอันนี้เลย 2 อ่ะ goals to 1. มาเดแกเกมหนักๆเลยอ่ะ เจออีโกลิสทีมเป็นไงอ่ะ โหแกเกมจนในวินาทีสุดท้ายเลยว่ะ กะเอาแน่อะเปลี่ยนตัวด้วยน่ะ So off we go once more. เปลี่ยนแบ็คแฮมออกด้วยเหรอ Kyle Walker. Here's Rodri. Kimmich. คิมิดมาแล้วรัดฟอร์ดบุลเลตแม่งโคตรเร็วเลยรัดฟอร์ดอะรู้จักการปั่นของรัดฟอร์ดไหมไอ้เหี้ยกระจอก And he has kept it out somehow. Really anticipated ถ้า that ได้เห็น well, ตัวเลข didn't he? มันแล้วโคตรกระจอกเลย สกอร์การปั่นของรัดฟอร์ดอะ Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that. กดผิดเอาใหม่เรามาเริ่มกันใหม่นะ And it's Lewandowski. Yes. Oh, good read. เป็นเรวานวะ Well, there is a look that says it all. A piercing stare. Well, that's down to a simple miscalculation. No more, no less. Kivior. Rodri. That's a good ball out wide. มาอีกแล้ว Runner. He's played him มาอีก through. แล้วหอยลุน Oh, this is a ยิง oh, โอ้ย chance. เย้ยถ้ายิงจังหวะแรกมันจะเข้าปะวะผมกลัวมันไม่ใช่เท้า ไม่ใช่เท้าซ้ายมันอะ Bruno Fernandes. Out to the right. Well, Peter, just see here how a lot of the Oi, attacking foul ba? players May foul aren't ba? dropping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the ทะลุ counter-attack. ช่องไม่ได้ง่ายขนาดนั้น And that's put paid to a promising move. ขอโชว์พลัง Just wouldn't stay down คิม for มิด him. แม่งโอ้ Well, the ย invitation was there, so he was right, in my กรอบ opinion. หน่อย to ก็ได้ take ให้ it เขา on. ให้เขาได้ Alas, ออกแรง it เซ was ฟอะ a ขอ technical เตะ foul. มุมอะแม่ง Kimmich fiddles it through. มาอีกแล้ว Played รั out ฟอร์ด wide. เย้ยตัวเร็ว They're urging him to shoot. Big ปั่นเองนี่ chance. โอ้โหหอยลุ้น Rijkaard เก็บไม่ gets ได้ it อะ clear. Another pass just keeps it ticking over. Bruno Fernandes. อุ้ย Expertly cut out. Really Ui. nicely done. บูโน่ Belts one. อุ้ย Oh, that อู้ is เป่า very ปากเลย close. Bruno Fernandes brilliantly took เรียก control Summer of หน่อย that, สิ which ยืน was นะ exactly Summer what the situation required. ต้องใช้คำว่า R หรืออะไรน่ะฮะแบงค์หรือว่าได้ยิน R ไหมลูก Rodri. Kimmich. ซัมเมอร์ฟังรู้เรื่องอย่างเนี้ย Kubo. Tries to get it clear. โรดี้เท้าขวา And a shot.
ไม่ตรงกรอบ That is a super hit, but it was always just off target. Well, he ปัญ looks หา like he's ทำเด้อ annoyed เอาลูก himself มา there. He didn't do an นั่ง awful ดู lot เพื่อน wrong, แล้ว did เพื่อน he? ก็ไม่ได้พูดอันนี้เนี่ย Now that looks a decent ball. มาแล้ว And he's onside. Rodri. โอ้โหเฮ้ย Can he get it through? ได้อยู่ That's been cut out. Well played. ตั้งเกมกันตั้งเกมก่อน Played out to the right. ใครอะคิมมิชเฮ้ยผมรู้สึกว่า CM เนี่ยขึ้นเกมกันบ่อยนะ Bruno Fernandes. โอ้โหหงายบูโน่หงายเฮ้ยนอนทำไมอะเฮ้ย Maldini did well to step in there. That was more than necessary. จังหวะเขาล่วงเหมือนกันเว้ย Kimmich แล้วสวยด้วยไง looking for options for movement. อืม Hoyland! Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it. Rashford! โอ้ยเซฟจังวะ Well, he got rid because he was under pressure. Rodri Good spots John. it and intercepts. A lot of space here, a real opportunity. เองก็เซฟไป Kimmich. Passes coming off in quick succession here. เซฟเกินเหรอจ๊ะ He should have put that one away. Well, for me, he seems to be playing with a lot more zest Hey. now. He Hoy. does look the most วิ่ง likely อะ to สวย grab แล้ว that ฮอย second แต่ ball cushion. ถามจริง เฮ้ยขอเปลี่ยนตัวกันดิฮอยลุนจะหมดหลอดบูโน่เหมือ Bruno นกันเหรอ Fernandes powering forward here. Bruno Fernandes. Kimmich ลองจองเลย has found support out wide. อุ้ยผมไม่น่ากดวิ่งเลย There's ว่ะ a real appetite from them to finally put จะ this โยก game หล to บเพื่อ bed. ยิงเกยักซะหน่อยอึ๊บ Keep the ball and you win the game. It really is that พอดสวย simple. He steps in and that's the end of that. จะให้บูโน่เอ้ยอย่านะเว้ยเฮ้ย Can เฮ้ย put it away! เฮ้ยเฮ้ย And the เฮ้ย follow-up. โอเค Oh, that was no routine save. Well, you get a sense, Peter, that he could almost get to anything today. เฮ้ย Desperate อย่า defending เพิ่งเตะนะเว้ย required เอ้า here. กดพอดไม่ได้วะงามไส้ละได้ปะโอ And เค he's made sure that's not getting through. ไป I thought Bruno. it was going to happen then. Yeah, we won't How lot on many it, no, more Bruno. chances can they realistically expect now? โอเครัดฟอร์ดหมดปอด Rashford. Very nicely done. รัดฟอร์ดบอกว่าหมดปอดแล้วพี่ Bruno Fernandes. Oh, it's a promising build-up. There's plenty of เริ่ม really ส่งบอล nice ไม่ตรงกันแล้วนั passing. กเตะเรา Oh, that's a foul. Free kick's been given. ใครฟรีคิกวะเราปะเราได้ปะโอ้ยถ้าเราได้เนี่ยยิงให้ดูเลยนะมุมนี้เนี่ย So that's Deploy. it. It is all over. A win, a triumph. Winner. A time to crank up the music, charge the glass. This is going to be ดูจังหวะ quite a เรายิง party. ดิ So, Jim, how do 16 you ครั้งอ่ะ reflect on what ยิง we've เข้ากรอบ seen? 11 ครั้งอ่ะ Barcelona really were brilliant today, Peter. To produce a performance มัน like ดูยังไง this ว่าใคร in a ได้โอ game กาส that ยิง could บ่อยๆวะ have a massive ผมว่าน่า outcome จะ on ฮอย the ลุน team's นะบ่อยสุด future. ละ Those players have every reason to be proud of themselves and deserve every bit their status. อยู่ไหนวะ Many thanks to Jim, and with that, it Mi is ba? aไม่มี very good night to you. ผมว่าฮอยลุนอ่ะ ยิงเสียไปเยอะนะเฮ้ยเราได้ขึ้นดิวิชั่น 5 แล้วดิวิชั่น 5ดิวิชั่น 5สวยงามไหนเดี๋ยวขอไปดูชุดหน่อยเนี่ยชุดบนล็อกเหรอได้จากอันนี้เหรอเฮ้ยนี่สู้กับ AI เนี่ยพักสมองมาลุยกับ AI หน่อยก็ได้มาอ๋อนี่ไงเสื้ออีก500 แต้มอย่างงี้นะจัดไปดิดิวิชั่น 3ถึงจะตึงๆหน่อยใช่หรือเปล่า
ตบล่วงหมดอะดิวิชั่นไหนอะ เอาไว้ก่อน Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening. As you can see, there's been a terrific atmosphere here. There is great expectation, excitement, and it has built nicely in these idyllic conditions which are certainly playing their part in creating a glorious ambience. It's quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and all people gathering to get through the gates, but regardless of that, there's a great feel here and much excitement for the game ahead. เนี่ยเราเสียลูกโง่อย่างงี้ไง And expectations are rising. Hits one. It's loose. And there's a race for the ball. โอ้ย That's an untidy challenge. Free kick given. เมื่อกี้ซอนตัวโกงเสียดายไม่ได้เปิดมาซอนตัวเมื่อกี้เหรอแต่มันก็มีซอนมันมีซอนการ์ดเขียวอยู่นี่การ์ดเขียวไม่ดีเหรอแบงค์ Terrific header and collective relief etched on the faces of the defenders. That's what all good teams do these days. Pressing from the front is highly effective. Oh, good read. ของบอลไม่อยู่เว้ย Who do you reckon is pivotal? บอลแม่งแย่งบอลเก่งว่ะ I'm not sure that words can do this fella justice, Peter. Lionel Messi is one of the all-time greats, that's for sure. A fantastic dribbler with a killer eye for a pass, and obviously a lethal finisher too. Everyone knows what he's capable of, but stopping him's a very big header. Oh, that's an own goal. ไม่บอลมันผิวจังวะ You have to feel for him, Peter. It's ended in a เล่นกับคนเมื่อกี้นี่คือแบบดูธรรมดาไปเลยอะ It's a huge moment for the game and a shocking moment for him personally, but it happened at the best possible time. This is recoverable. So one moment's crazy confusion, but they all count. บอลไม่ถึงเท้าด้วยทั้งที่มีช่องส่งนะ At a match like this, but I guess you have to take whatever way it comes, and very gratefully. เชื่อบอลก็บ้าว่ะบ้าไปอะโอ้ He's had a shot. เชื่อมึงก็บ้าไปว่ะบอล Collective sigh of relief from the defence. Really got in the face of his opponent to set it up. It's great เป็นการฝึกวิชา Kyle Walker. Kivior. Gently done. Oh, that's a key ไม่น่าจะสอ interception. ดเข้าไปอย่างนั้นนะ Could move up a gear That's here. good play from him. He's shifting through the gears here. โอ้โห Lo Celso. เขาเลี้ยงเบรกได้ดีจัดเลยว่ะ AI Sharp little ball here. Barcelona do have a chance to counter here. Pinches it off him. Yeah, he's fouled him there. Rodri. Kimmich. ขอมงหน่อยดิ Danger ลูก averted มง for นี่ now. ทำยากทำสกอร์เนี่ย Referee's given a throw. Kyle Walker. And it's Messi. Messi. This is what good chemistry is all ก็ about. คือบอลไม่มีเมสซี่ Oh, that pass Oh. isn't the best. Now it's Messi. แล้วโคตรพิ้วเลยว่ะจะพิ้วอะไรขนาดนั้นวะ Argentina have really been terrific at snuffing out the threat. Now for something different. And that has put pace. To Paul! Can't be expected to deliver anything better than that. This is heroic keeping. เอ้าไม่ใช่จะให้วันได And the shot! He has done it! 2 up now, and they are กดหลอดม่วงแล้วเปิดเข้าหัว And that's it. That was always inevitable.
Argentina grab a couple of goals without reply. It's 2-0. That second goal has such a polarising effect on prospective moods. I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their บอล chances โคตร of โหด turning เลย two into three. เมสซี่เนี่ยตัวผิวเลย Bruno Fernandes. And they're not going to make any further progress now. โอ้ And Yeah, he's ball only out there, too ball happy to hot take hand, that back. Otamendi. Acuna. Barcelona are still behind as we reach out for half-time. And here's Messi. โคตรบ้าเลย Kivior. ลาไปก่อน Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. โอ้โห It's the sort of situation they'll want to capitalise on now. Acuna. เนี่ยบอลมันข้างจังวะ มันเลี้ยงบอลส่งบอลแบบข้างจัดอะ Well seen. Saw that coming. Rodri. Kimmich. Played out to the left flank. Rashford. ได้อยู่ Climbs up big. แต่ลูกหม่งมันหมดหม่งเบา And อะ we hit half time. แล้วก็กด Barcelona would seem ตัวสกิล to มี still be พิน getting พอยต์ over the OG. It was an honest mistake, and they've got to move จะได้ on. เข้าหัวเน้นๆใช่ไหม แต่พินพอยต์ส่วนใหญ่มันจะเป็นไอตัวนั้นนะเว้ย ตัว CM อ่ะ กองกลางอะปีกไม่ค่อยมีตัวเปิด And that's the start of another 45 minutes. ต้องหลุย Look, ฟิโก้ before they might get too carried Gianni away Miva, with Luis the thoughts Figo. of getting back into the game, they Sido can't Baliang ni. afford to slip up and concede another. The next goal becomes... And Messi! โอ้โหเชี่ยบ้าเกิน มันก็บ้าเกิน AI Kivior. Now Van Dijk. To Bruno Fernandes. Højlund. แล้วโดนแย่งง่ายด้วยนะ De Paul. To McAllister. Opts for safety. And Molina. Lo Celso. ปึ๊บ And Molina. ปึ๊บ And they'll start all over again with the ตั้ง goalkeeper. เกมยันโกเลยเหรอวะ AI Martinez punts it upfield. Acuna. แต่มันเก่งไปเว้ย แต่ไม่เป็นไรถึงแพ้ก็ยังได้แต้มแต่มันได้น้อยไง Up Kivior. Kyle Walker. It's a really well-measured ball. Look, it's a run defences dislike, but the timing has to be spot on. Bruno Fernandes. ได้ปะ Oh, the ball's come loose here. นึกว่าจะยิงฉีกหน้าโกอย่าง And นี้ that ไม่ได้ has been clubbed away. Romero. โยนไกลแน่นอน Messi delivering the goods as expected. Well, having that sort of player in your side is reassuring because the rest of the team knows he can make his Oi. influence count at any บอดถ่วง stage. เวลาด้วยเหรอวะ It's simply part of his package. When he really wants to, this fella scores. เหี้ย Molina. That's a good intervention. That was what he had to make in the face of danger that was growing. Højlund. Bruno Fernandes. สวยป่ะคิมมิช Shot away! แต่ยิงไม่สวยว่ะ Well, that was nice, but not quite the end product required. Kimmich has every reason to be disappointed after being played in so well. The gaffer won't let him forget that. ขึ้นเกมมาอย่างสวยแต่ยิงไม่สวยเลย Martinez with the clearance.
Bruno Fernandes. คิมมิดมันขึ้นหนีไปตรงนู้นแล้วอะ McAllister. Acuna. Argentina looking to pass their way through. โอ้ Lo โหไม่ถึง Celso. บูโน่ Molina. And it's played into the middle. Oh, that's wonderful alertness. Now it's Rashford. Over to the other side. Kubo. Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup. Kimmich. Oh, that's neat. โอ้โหขึ้นมาช้าไปอะตรงนั้นอะ Was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless. Interesting ball. Messi. Oh, what a เอ้ย mistake. นี่คือความผิดพลาดของเรา Oh, shooting chance. แล้ว Oh, the ball's แม็ก run กาลิสเตอ loose ร์เก็บ here. ซากเปิดมาสกัดได้อยู่ Well, yet They're caught another hang. interception and a show of anticipation to be commended. โอ้โหโอเคไปคิมมิชส่งให้คูโบ They can break here. คูโบโยนมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้รัดฟอร์ดบุลเลต And it's Rashford. Kimmich. Here's Rodri. สวยโอ้โหเมื่อกี้ผมจะลองง้างดูแล้วนะ Acuna. Well, that was well positioned and well pinched. Yeah, They you can't yak hurt jing na. with their backs to จังหวะ goal. ในการจะยิงบอทเนี่ย McAllister. Turns back here, probably the best option. Now Let's then, see the a ball's one down come there. loose. Now Romero. โอ้โห Well, this does not look Oh. promising, Peter. The Oh. least they can do is to give the crowd something to cheer about, but that might be difficult from โอ้โห here. ไม่ล้ำด้วยวะล้ Lo Celso. ำหาส And กิล the ใส่ได้ assistant referee has his flag raised ส for กิลเปิดบอลอ offside. ย่างนี้อ่ะ Argentina เห็นอยู่ able นะ now ว่า to make their เวลาเรา substitution. It's been on the เล่นแต่ละ cards ตา for แต่ละตา a แล้ว few มันได้ moments now. Dybala ภาร to กิจ come อะไร on. มา A change that had been mooted for a while. มัน Yeah, มี I think the อีกหลายอัน manager ที่มัน might เรายัง fear ไม่ this ลอง team could ไม่ become ลอ a งได้ little ใช้ tentative, conservative even, Peter, but this will make a อุ๊ nice ย change. จะให้คิมมิดหมดแรงแล้วเหรอฮะโทษที Dybala ส่ง played ก็ out ส่งไม่ตร towards ง the right wing. Lo Celso. Bruno Fernandes. ไป They've got to make this nice and quick. He's picked his way through. Kimmich. ไอ้เหี้ยมึงวิ่งมาพร้อมกันเลยอ่ะคิมมิกกับใครวะ They can counter มันวิ่ง here. จับมือมากันเลยอ่ะใครวะไอ้ Acuna. แม่งแบบ Martinez. เหมือนวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์จับมือเดินคู่กันมา Great position มึง here. ขึ้นเกมกันยังไงวะ Towards น่ะ the middle. Out to the left it goes. Bruno Fernandes. นักเตะเราที่แบบAnd that will be the final act. เรียบร้อย Well, that was a frustrating บอ game. ทเถื่อนจัด They were at times cohesive, very capable. 550ได้ชุดแล้วแล้วไงต่อวะเป็นยังไงต่อเปลี่ยนชุดไงวะไม่ใช่หรือว่ามันเลือกในเกมได้เลยเหรอนี่ปะเออแล้วมันเปลี่ยนยังไงอ่ะเนี่ยอ๋อมันต้องรับก่อนปะโอเคนี่ไปโคตรเท่เอาบูล็อกไปลุยดิวิชั่น5กับทีมมหากาพย์บูล็อกของเราอีโกลิซึมทีมหดเกินมัน
ว่าจะหาสกิลใส่เดี๋ยวค่อยว่ากันเล่นก่อนเฮ้ยลืมเปลี่ยนชุดเปลี่ยนไงอ่ะกดย้อนกลับไปได้ใช่ไหมนี่โคตรเท่เดี๋ยวขอดูทีมเขาหน่อยดิเฮ้ยมีบูลล็อก2ตัวเดี๋ยวมันต้องสลับชุดให้มันดูง่ายๆหน่อยชุดอีกฝ่ายไม่มีบูลล็อกเหมือนกันอีกสีขาวแล้วไม่ได้เอาสีนี้ก็ได้วะมาไอ้หนุ่มอย่าปล่อยจอยทำไมชอบเจอแต่คนปล่อยจอยวะเมื่อกี้ไปฝึกฝนกับ AI ระดับสูงมาละตอนนี้เราต้องเอาให้ได้So without question, it is one of the most awaited, most anticipated days on the footballing calendar. So many teams, so many ambitions, and only a handful will go forward to achieve those ambitions. That is the nature of our fascinatingly competitive game. ใส่แล้วมีพลังว่ะ And the matchday noise at this place is truly special. The pride, the passion, it adds to a massive sense of occasion. And already underway here. Oh, important interception. Rodri, passing is crisp and sharp. He's tried one. Bruno. Oh, good effort. He got plenty on that. Bruno Fernandes brilliantly took control of that, which was exactly what the situation required. Size really matters, and it's time to make it matter now. คอสตาก็ได้มาAnd now they can spring out of defense. เฮ้ยเชี่ยมันขัดแบบกำลังอ้าขาอย่างนั้นได้ไวจังวะ Well, there's no doubt that Luis Alberto is one of the most astute attacking midfielders around, Peter. He's often described as a mezzala, Italian for half winger, and the channels are where he likes to operate, finding space for that killer pass. Okay, interesting. ส่งสวย Now he's off and running. เป็นการยกแกนที่สวยงาม Kyle Walker. Kubo. หูยคูโบโดนบีบ2 Bruno Fernandes. Bit of a communication breakdown there, it seems. Kimmich. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing. Forward it goes. Rodri. I wonder what you've seen, Jim, over the early moments of the game. Well, both sides seem happy with the patient approach for now. Still trying to เอาบอลจากบูโน่เราไม่ได้ปะ Oh, super ball. Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested. ผมพยายามแบบพลิกแล้วยิงเลยอ่ะยากมากเลย Bruno Fernandes. Well, that has not gone well. Costa Curta. Oh, he's felt that, hasn't he? Oh, that's a foul. Free kick's been given. ทำไมไม่เห็นได้ยินเสียงนกหวีดเลยวะ Rashford. Luis Alberto. เขายิงม่วงป่าววะหรือยิงธรรมดาวะแม่ง
Luis Alberto nearly produced a moment of magic. He knew the strike was pure. Oh, what a โอ้ mistake! วอลเกอร์ทำแบบนี้ไม่ดีนะวอลเกอร์ Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup. And that's been intercepted. ส่งคืนยาวเลย แล้วก็เปิดให้ข้างล่างเล่น Kivior. เรียกว่าโยกแกน Barcelona are enjoying the lion's share of โยก possession. แกนนะรู้จักไหม Nothing yet to show for it. เฮ้ยเอ้ยเชี่ย Rodri. And Hakimi. Zielinski. สวย And that's a throw-in. มีจังหวะเสียวอยู่เด้อ Rodri. That's a good ball out wide. Costa Curta. Here's Rodri. Kimmich. Kubo. คูโบเฮ้ย Hakimi deals with that comfortably. ฉลับอยู่ Have their second corner now. And the keeper beats it away. ทำสกอร์จากลูกเตะมุมนี้ก็ยาก Sampdoria can start a counter here. And that interception was most necessary. Well seen. Saw that coming. Van Dijk. ต้องส่งคืนหลังให้แบบมีพื้นที่หายใจหายคอก่อนเขียลากได้นะเนี่ยไม่มีคนเข้าบอลเลย Good work on the right flank here. Kyle Walker. โยกก่อน Well, a goal here would be the ultimate pick-me-up just before the break. ล่างไหล Passing here, really easy on the arse. ยิง Goal! วู้ Goal! บรูโน่ Barcelona! Barcelona are in front. Yeah, to see it unfold as succinctly as that, it looks telepathic. ไอ้นี่มันชอบเล่นลูกลักไก่ Barcelona break the deadlock. Well, I guess this ought to make things interesting, Peter. No doubt the opposition will now be forced to play a more open and riskier เนี่ย game. เราดักโรดี้เฉย Oh, that pass isn't the best. ส่งให้คูโบสวยนะ Rodri. Oh, good read. It's a really well-measured ball. Costa Curta. Bruno Fernandes. Another pass just keeps it ticking over. เนี่ยมันชอบยืนเว้ย บอลไหลไม่ถึง And that แต่ว่ายืนinterception was most necessary. Kubo. Defending was strong and firm. อุ้ย The referee's awarded โอ a เค free เฮ้ย kick. ได้ยิงฟรีคิกไว้ทุกคน He's shaping up to have a crack from here. Looking to widen the gap even ไม่มีเท้าซ้าย further. แบบหนักๆเลยว่ะมีเท้าขวา นี่เดี๋ยวผมยิงโค้งให้ดูป้อง Bruno Fernandes. เสาแต่เสาข้างหลัง That's it for the เสา first ที่ขึง half. อันนั้น A อะ breathless ending. Steady, solid, and for now, where they want to be. Just one goal, and they have it. Good effort from both sides, but at half-time, it is 1-0. ฟรี Well, คิก this นี่ต้อง team ฝึก has ยิง found ไป a เรื่อย real ๆนะ rhythm to their game. The players seem to have clicked well. There's good แล้ว movement ต้องฝึก on อยู่ the ตัว ball. เดียวด้วยนะ Passes อย่าไป are ฝึก sticking. สลับไป No สลับ one's มา afraid ไม่ to งั้น have นี่ a แบบ go. Barcelona go in จับจังหวะไม่ได้พอ half-time ดี with a slender one-goal lead. Climbs up big! ล้ำหน้า And the assistant referee rightly gives him offside. เป็นโลเลยทีเดียวเชียวอิ๊สเฮ้ย I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest. There's absolutely no supply. Passing nice and neat. ไม่มีตัวส่งอ่ะ Luis Alberto.
Luis Alberto goes steaming forward. อุ้ยสวยโอเคแต่โกลเรารับได้ And through to the goalkeeper. Costa Curta. Kimmich has created one ส่งคืน goal เขาทำไมเนี่ย already. The less said about that pass, the better. เรานี่มีเซอร์วิสมาจริงๆเลยนะชอบเสิร์ฟให้เขาเนี่ย Rodri. Now Costa Curta. เดี๋ยวคืนก่อนตั้งเกมดีๆก่อน Rodri. Barcelona are ahead here Away. by what is still the only goal. คิมมิชวิ่ง Kimmich is wide and looking to get onto this. Rodri. Here's Zielinski. Gets his pass away. And there's green grass ahead of him. ยากบอกเลยว่ายาก That's what has to be done now, no question about it. They're coming again and เกมนี้แม่ง again. ต้องโคตร Well, ใจ the เย็นนะ question now is whether they can sustain it. เออ Kivior. เกือบรั่ว So, Jim, what are you thinking? Well, Peter, if they're attempting to see out the game with such a narrow advantage, there's room for trouble. สวยครับ Cash! โอ้โห Now, who's going to be first to this? ไปเท้าที่ไม่ถนัดตลอดเลยวะ Rodri. Bruno Fernandes looking to add to his goal. ไม่ใช่อ่ะโอเคเขายังรั่วอยู่ Disappointed คื with นดีๆก่อน that. And back to the goalkeeper. ชอบไปหาฮอยลุนแบบข้ามไม่ถนัดว่ะ Kivior. The only breakthrough then came late in the first half here, and that is the difference. 1-0 the score. Bruno โอ้ย Fernandes. ชน Rodri. ส้นคอย Bruno โอ้ย Fernandes. ชนฟาวอีกแล้วฟรีคิกอีกแล้ว Yeah, well, they were exposed. Bruno and get the vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal then. Kimmich considers his options. คิมมิดไม่ This เอา a perfect chance to From extend Bruno. the advantage. แล้วก็เกินครึ่งหลอดแล้ว หมุนหูแรงไปเหรอ That's a half-decent try. Bruno Fernandes did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to บูโน่นี่ step มัน up ต้องยิง again. ฮุกหรือยิงโค้งวะ ผมก็พยายามยิงโค้งอยู่นั่น Rodri. ปั่นประสาทวะ Well seen. Saw แล้ว that ก็ coming. มาส่งอย่างนี้ แต่พื้นที่มันเป็นอย่างนั้นนะเราก็ต้องทำอย่างนั้นนะ Threads one in. Luis Alberto. Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now. โอ้โดนลุม And that's been intercepted. Bruno Fernandes. Costa Curta. If they want to counter, they could do with เฮ้ย more แย่ speed. นะจังหวะเนี้ย Oh, not แย่จริง quite. แย่จริง Kimmich. เย้ยให้ตัวข้างล่างอ่ะ Rodri. โอเคยังใจชื้นได้อยู่ Oh, good read. หันจริงมุมแบบนั้นเนี่ยนะ Sampdoria looking to pass their way through. Played out towards the right wing. Well Right. cut out. No margin for error there at all. กองหลังเราหมดแรงแล้ววะ Kimmich. And he's forced to ใจ go เย็นใจเย็น back. And they'll start all over again with the goalkeeper. I think we're just about done here. Kimmich ฮอยลุนวิ่ง to set free a runner. Out towards the flank. Crosses it in. โอ้ยได้มงอยู่นะ He's had a good look and given a corner. Barcelona ผม have ว่าเปลี่ยน their ตัวกัน third เหนียวไว้ corner. ดีที่สุด อย่างน้อยๆก็ไม่โดนสวนพอดูดิฟานไดอะหมดไวมากเลยว่ะอึด75เองอะแก่แล้วอ่ะฟานได
เปลี่ยนบูโน่แล้วกันเป็นเดอบรอยแล้วก็เปลี่ยนบูล็อกแล้วหน่อยอินซากิมาช่วงนาทีสุดท้ายมาแล้วครับสวัสดีครับน้องเอลิกมาดูดึกนะเนี่ยกันนาโชไม่น่าวงไว้ว่ะไอ้ตัวนี้มงดีกว่าคูโบแล้วหลุดมาเองไอ้คูโบแล้วหลุดมาเองไอ้คูโบAnd there's the goal they've been looking for. แล้วหลุดมาเองไง Whose goal is that? Big deflection. โอ้ That's โห one for เกี่ยวบอล the จริงเลย juniors ทด1 นาที goals ด้วย panel. ชนะ Two ต่อ up ฝาลง and เรียบร้อย very little. จบ And เรียบร้อย that's it. The referee has seen enough. มีคน Perhaps ดู not quite 4 คนแล้ว utopia, not what ขอบ was คุณครับขอบคุณที่ entirely เข้ามาดูครับผม desired. But ใครยัง most ไม่กดติด importantly, ตาม they ก็ have the ฝาก result กด that ติด was ตาม of กด paramount แชร์ไปด้วยนะ importance. Good enough in the eyes of their people. Kubo claiming the man of the match award, and there is very little room for argument. อย่างเถื่อนเลยว่ะขอเทียบแบบอิซากิกับฮอยลุนอีกสักรอบส่วนสูงนั้นต่างกันอยู่20 เซนน่ะ10 เซนเนี่ยน้ำหนัก5 กิโลแต่ฟอร์มอิซากิอยู่ในระดับ B นะเท้าคนละเท้าดูความฉลาดของอิซากิ99อ่ะจบสกอร์อิซากิคมกว่านะแต่ฮอยลุนมันยังส่งได้ไงดูดิส่งต่างกัน19 กับ 15ฮอยลุนมันยังแบบทำเกมให้ได้ไงฝากบอลชิ่งอะไรเงี้ยสปีดฮอยลุนเร็วกว่าร่างกายฟิสิคอลกว่าแข็งแกร่งกว่าaggressive นี่คืออะไรวะ aggression แปลว่าอีหยังก่อดุดันโอ้ได้บูทเหมือนกันอินซากิตัวเตี้ยแต่ว่ามี power heading นะยิงไกลได้ยิงท่ายากลองเป็นตัวจริงดูอินซากิแล้วรัดฟอร์ดกับกาล่ะน้องกานาโฉเอาไปเทียบผิดตัวต้องเทียบกับกานาโฉดิรัดสูงกว่าฟอร์มเท่ากันกานาโชดิปปิ้งดีกว่าหน่อยไม่หน่อยนะเกือบ10อ่ะเล่น DKR ให้ดูหน่อยครับผมไม่มีดี DKR การ์ดน่าจะนานนะกว่าจะมาดูจากทรงแล้ว DKR สปีดต้นกับความเร็วนี่รัดฟอร์ดจะหลวดกว่านะรัดฟอร์ดยิงแรงด้วยแต่จบสกอร์รัดฟอร์ดก็ยิงดีกว่าอีกอะรัดฟอร์ดก็ยิงโค้งกว่าด้วยดีกว่าหมดเลยว่ะรัดฟอร์ดดีกว่าหมดทุกอย่างอ่ะยกเว้นเนี่ยเรื่องเลี้ยงอ่ะต้องปล่อยให้กานาโชเข้าไปเพราะกานาโชเขาพ่อเลี้ยงอยู่แล้วแต่มันก็พ่อเลี้ยงทั้งคู่นะรัดฟอร์ดเจ๋งกว่าว่ะกานาโชหมดสิทธิ์ได้เป็นตัวจริงเลยอ่ะทั้งที่เป็นตัวนี้นะเว้ยเนี่ยในการ์ตูนตัวเนี้ยเลี้ยงเก่งที่สุดนะเว้ยรัดฟอร์ดนี่จะเป็นตัวสปีดนะแต่แม่งพลังแต่เขาก็เอาพลังมาจากตัวจริงมันนะเนาะวิเคราะห์มาจากตัวจริงผมจะใช้ DKR หรือคูตัวดีครับพี่ถ้าเกม eFootball นะผมแนะนำน่าจะคูตัวดีกว่า
กูตัวเหมือนจะเล่นบอลกับเท้าได้ดีกว่าป่ะแต่ถ้าเป็น FC แล้วก็ใช้เดกิอาร์น่าจะ OP กว่าเราต้องบูลล็อกดิวะเฮ้ยชุดเราฝั่งไหนอ่ะอันนี้ชุดเขาแล้วก็ชุดเราอันนี้เราต้องบูลล็อกจะย้อนไปไหนเนี่ยกดย้อนไปเฉยนี่ปารีสแซงต์แชร์แมงขอดูทีมหน่อยดิอัมโบซินีวาเวเดเขาเปิดการ์ดเขียวใหม่ด้วยนะป๊อปเป้ว่ะการ์ดอะไรอ่ะเท่ดีอ่ะขอบมันเท่ดิกับเดลปิโลเนี่ยเขาเอาไว้ยืนปีกไม่ใช่เหรอทำไมมันยืนอันนี้ล่ะเกมนี้ยืนตรงนี้ได้เหรอแต่ตัวเปิดเลยนะเดลปิโลอ่ะแต่ก็ยืนหน้าต่ำได้แหละตัวกองหน้าทำเกมตัวตำนานเนี่ยอยากลองใช้ว่ะแต่ก็เสี่ยงเปิดก็หลายตังค์อยู่อะโคตรบ้าเลยแม่งเป็น100ตัวทำไปได้นะเกมพี่ฟูลแมนซิตี้ได้หรือเปล่าหมายถึงเกมนี้ใช่ไหมเกมนี้ตัวผมมีไม่ถึงอะดิตัวแมนซิมีไม่กี่ตัวเองมีฮันแลนด์มีเดอะบอยมีใครอีกอะไม่น่าจะมีแล้วนะโฟเดนก็ยังเปิดไม่ได้การ์ดเลยกว่าจะหมุนมาอีกเกมนี้ผมว่าทำฟูลยากนะเว้นแต่ว่าจะไปสุ่มถ้าเอาตัวดีๆอ่ะหมายถึงว่าเอาปีดีๆไปทำฟูลอ่ะแต่ถ้าสุ่ม100ตัว150ตัวก็มีสิทธิ์ทำได้อยู่แต่เกมนี้รอทีละอาทิตย์รอว่าการ์ดอะไรจะมาไปคาดหวังให้ตัวจริงเล่นดีๆเดี๋ยวการ์ดก็มาWell, it is a game which, in the grand scheme of things, may not have too ดู much นะดูอย่าง riding แมน on ยู it, but it is ตบลิเวอร์ equally พูลไป clear and very การ์ดมาเลยเห็น visible ป่ะ that การ์ด there บูลล็อก is อะ much pride around เขียวอะ it. Chants are filling our ears, proud renditions of hymns and songs. It is the perfect soundtrack. It really is a sight to behold here as Spotify Camp Nou opens its arms to the Barcelona nation, 100,000 plus in unison. We have already started here. Jim, you've played in games of this nature. ขึ้นไม่ได้เว้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ Well, it's hard not to คืน be ยาวเลยถ้า impressed ขึ้น with ไม่ได้อย่างงี้ Ashraf แล้วก็ Hakimi, โยก who has proven himself in many of the ไป top ที่ลัด leagues ฟอร์ด at such a ไม่ young ถึง age, บูโน่ก่อน Peter. ลัด He's ฟอร์ด tactically very astute. He's versatile anywhere on that เฮ้ย right ขึ้นไม่ได้ flank. ว่ะ And you see him ขึ้น make ตรง CM ไม่ได้เลย overlap after overlap, and he ทำไม loves วะ to stretch defences. I wonder whether that has anything to do with you being a defender once upon a เกือบได้ time, ไป Jim. Messi! Messi! หุย Oh, the ball's run เมส loose ซี่ here. ผมอยาก Well, the ใช้ keeper ทำไม seemed เขา to go ไม่ into ทำตี study แบบ mode then, and ซิ่ he's งๆมาหน่อย read ว่า it เมสซี่ beautifully. เฮ้ย That's a foul. สวัสดีครับคุณ Simple decision เอ for ซิ the ด referee. Well, it's not taken him long, and that's going to be a booking. พรุ่งนี้เล่น FC Mobile ไม่ได้เล่นนะดิเนี่ยรอแบงค์อย่าเปิดสุ่ม150ตัวเดี๋ยวเราเอารหัสแบงค์มาเปิดใช่ไหมแบงค์อยากเล่นตัวไหนก็ทักเพื่อนมานะแบงค์เดี๋ยวเพื่อนเปิดให้ เขาหยุดเกมทำอะไรวะเขาสไลด์เราแล้วเขาก็หยุดเกมเลย Kyle Walker. Forwards and with intent. Kivior. คนนี้เพจจัดเลยว่ะNow it's Del Piero. Ambrosini. That's very neat. เพจจัด Took the ball out wide. Valverde! เหี้ยเกือบ
Oh, and they really should have been made to pay. เพชรจัดผมว่าต้องมาโฟกัสหน่อย Kubo. Some good work on Kubo. the right flank here. Oh, that's fabulous. ของบอลเหนียวจัดคูโบแล้วโยนมา He's in space. สวยจัดแล้วอินไม่ถึงไอ้อินตัวสั้นน่ะ But it gets the job done. บู Oh, he's done very well to take that. คูสักตัวหนึ่งอ่ะไอ้สัตว์บูคู And kept out by the most elastic of saves. I think he's done great there, both reading it and dealing with it. Barcelona with their first corner, the first in the game for either side, actually. Header! เบาว่ะมันต้องหม่งม่วงเท่านั้นใช่ไหมมันถึงจะดีอ่ะ Yeah, หรื he อยั was งไง well placed to deal with that. Kyle Walker. And it's Walker. And played cross-field, changing the point of attack. And it's Rashford. Well, nothing to report in terms of goals, but it's not for the want of trying. Well, it's certainly not a drab affair, Peter. It's been very lively at both ends. Can he get it through? Climbs up โคตรเพชร big! โคตรอันตรายว่ะคนนี้น่ะ He's done well to get his head on that, but couldn't score. No, that was a slick move, and there were several เกม options ดี in ที่ the ควร box หาเล่นพอ to ส่ง pick บอล out. ไม่ตรง สวัสดีครับคุณจิโน่ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะ Kivior. Rashford. โอ้โหผมจะเอาลัดฟอร์ดดื้อซะหน่อยไม่ไหวว่ะ Has a look and has a go. แนวไหนนี่ Rodri. Played out to the right. Kubo. ผมรู้สึกว่าคนนี้เขาจัดแผนยังไงให้มัน Rodri. เราขึ้นยากมากเลย Looking wide. แล้วยังไงล่ะ แล้วยังไงล่ะ แล้วยังไงล่ะแล้วยังไงอ่ะเอ้าล้ำหน้าอีก Looks offside, I think. Yep, the flag is up. ดีใจไปเลย The assistant did have his flag up. The referee seemed to spot it late, though. Nevertheless, the right decision. เล่นเป๋ใช้ตัวไหนดีหมายถึง And relief on either เอ็ม side. บัปเป้เหรอหรือว่าเปเล่เล่นเป๋งงเลยเล่นเป๋ Rodri. That was good pressing. Forced the error เฮ้ย to ล้ำหน้า put an end to it before things ดี could ใจ get ไปแล้ว even ด้วย more VAR มา threatening. Passes coming off in quick succession here. Kivior moved on forwards. โอ้โห Now it's Valverde. Interesting ball. And that's been intercepted. Van Dijk. ใจเย็นใจเย็น Kivior. คนนี้กดดันจัดเลยเว้ย Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. อิน And he welcomes it in. อิน Chance to finish. โอ้ยเขาโกกมา Attempt, just the wrong outcome. Filippo Inzaghi has taken on too much there. That isn't one of the areas he พอ thrives มุม on. เท้าซ้ายแล้วไม่ใช่ฮอยลุนนะแม่งตึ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 ง Bruno โอ้ Fernandes. โหมาอีกแล้วลัดฟอร์ด He is through here. มาได้มาดี มาได้มาดี Oh, เปิดสวยเปิดสวย but เปิดสวยแล้ว nearly is nothing. Looking for the runner, and he was quick to react. Well, there is a look that says it all. A piercing stare. Yeah, the idea was right. The delivery Oh. wasn't. They can revisit Yes, that further on. ผมว่าเราทำขึ้นเกมดีอยู่นะทำเป็นเล่นไป มาทางลัดฟอร์ด Now it's Rashford. มาทางเจ้าหนูลัดฟอร์ดอีกแล้วเฮ้ยก็คงแบบเชื่อมจะเล่นแต่ลัดฟอร์ดใช่ไหมแล้วอีก Kimmich. ฝ่ายอุ้ยคิม Now it's Inzaghi.
Now the ball's gone อิ astray. ซากิมันเท้าไม่ได้วะ Hernandez gets it away. ฮอยลุนน่ะเท้าได้เอาชิปหาย Good steal. He just read it. ชิป De ชิป Bruyne. ชิปเป่าหมดเวลาแน่นอนโอเค And it's half time here. Well, as if we needed reminding, no easy games at this level, and that is เราก็จบ proven สกอร์ here. ไปหลายทีอยู่นะ แต่มันไม่เข้าเท่านั้นเอง From where they were 45 minutes ago, but it is far from lethargic, far from ไม่ได้เปิด slow, ให้อิน highly บ่อยอยู่นะ engaging, but goalless. แต่ผมว่าต้องหม่งม่วงว่ะถ้าหม่งไม่ม่วงไม่ได้แล้ว Barcelona really did ลอง turn มาหลาย up ที the แล้วหม่งม่วง tempo ไม่ at เข้า the สัก end of ที the half, and while มี they'd แต่ไอ้ be จังหวะเข้าที่แบบ disappointed not to have ล้ำหน้า broken แหละ through, obviously the มีจังหวะ chances ฉลับออกมาอ will ย่างนั้น come ถึงจะเข้า provided they can แต่ keep ถ้าจังหวะแย่ง producing ผมว่า good ต้อง spells. It's been a ต้องหม่ง half ม่วง with significantly more positives than negatives, I feel. Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a แก้เกม change แล้ว to เหรอ the scoreline at the break. 0-0. มัมมา So off we go once more. Well, that first เจอเนี่ย 45 เจอคน minutes เล่นอย่างเงี้ย didn't สองคนแล้ว deliver นะ as we'd hoped. ที่ Lots of effort, เขี่ย but บอลแล้วเอาเลย lack อ่ะ of quality with the finishing has left us กาแบบ hoping that someone can step up and produce something a little more magical. เฮ้ยชิป And Messi! Pass Oi. somewhat off target. เชี่ยอะไรเนี่ย And a second time. Bruno Fernandes. Rodri. อันตรายเก่งเลยเก่งเยี่ยวเหนียวรอเลยเมื่อกี้นะอ้าว Paris Saint-Germain have ทำอะไร turned ของ up กูวะเนี่ย a human blockade. This is top defence. Del สวย Piero. ผมว่าต้องโยนไกลก่อนวะออกไปจากหน้าประตูก่อน Kyle Walker. Rodri. Oh, that pass isn't the best. ข้างล่าง Spread out to the left. โอ้ล้ำเหรอ The assistant referee has his flag raised for offside. ใครวะนิดเดียวลัดฟอร์ดDe Bruyne. Hernandez. And it's Messi. Is there any Oi. support? He might not need it. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. โดนบีบอย่างนี้ขึ้นเกมยาก Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had โอ้โหนิด good เดียวอ่ะ options around him and he failed to get his head โอ up. เค Forward Oi. it goes. โกเขา Yet How, another Jongwa? to add to football's endless list of could-haves ทำ and ไมห้าวนักแน่ should-haves. Look, the game is full of ใคร ifs วะ and buts. If only the pass could have completed its journey. Costa Curta. It's a really well-measured ball. Oh, facing up to his adversary. This is a Ui, ball lăn đấy. formidable matchup. วอลเกอร์ It's Kimmich. And it's De Bruyne. It's all a little bit desperate, but it's got the job done. ไม่ถึงเว้ย That tackle was immense and so was the relief. The great escape. ตอนนี้หามุมทำเกมไม่ได้เลยอ่ะตรงกลางโดนบังหมดเลย Costa Curta. Barcelona disappointing in the end there. They lack urgency. Messi. ไป He's a โอ sharp กาส ball here. มา Now this could be a กาดมา It's in. And that could well be. กาดมาก็ต้องคว้าไว้ Conceived plan. Win the ball and then unleash. แก้เกมเลยครับท่านขอดูหน่อยแก้อะไรวะ
เดอะบอยใบเหลืองไปใบหนึ่งเดอะบอยเขากองหลังอ๋อมันไม่ผมนึกว่าหลอดเหนื่อยนั่นนะเมื่อกี้ขอบเทานี่หว่า4-3-1-2กะเล่นเนี่ยมันแน่นตรงกลางไงมันแน่นตรงแบบ CM AMF อย่างเงี้ยมันแน่นกลางลุกกลางแล้วก็กลางรับมันเลยดูขึ้นเกมยากแต่ว่าเราฉีกสวนได้อยู่นะได้อยู่หรือว่าฉีกสวนได้อยู่เปลี่ยนตัววะParis Saint-Germain can now introduce the เนี่ย first of their มาจังหวะนี้ substitutes. แล้วแม่ง Mbappe! จังหวะบั๊กเหรอวะฮะจังหวะอย่างเงี้ยชอบกันจริงๆเลยนะทำอะไรอีกละก็เปลี่ยนเอาบูโน่มาจูดมาพาเมอร์มาเขาจะสร้างเกมลุกใหม่มาดิจะทำให้รู้จักทีมของอีโก้มาจากบูล็อกเลยนะเว้ย It's definitely not his จริง best. กูว่า That's what รู้จักเปล่าบูล็อกอะ no question about it. There is In- an irresistible, irrepressible look Inzaghi. about them here. Well, the question now is whether they can sustain it. สวย Rodri, โอ้โห Bruno Fernandes hits เฮ้ย one. ทำไมมันไม่ประกบอ่ะ And the lead lost no time at all. ผมสวิตช์ตัวไปมันไม่ประกบ And เว้ย the analysis of the goal should take a back seat to the importance of a committed reaction. This is wonderful to watch. เฮียโดนยิงมุมอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะคอยดูนะเดี๋ยวผมจะ Paris ให้ดู Saint-Germain clearly executed เนี่ยผม that สวิตช์ with ไอตัว considerable confidence. บอกแขน It เอา only ไม่ให้ took กูดูอีก seconds to score once the ball ไอ้ was เหี้ยมันไม่ประ recovered. กบไอ้นี่ก็ขยันหยุดเกมจังเลย And it didn't take him long. จะบัตเดอะบัสใส่กู Just เปล่า sitting on the bench and waiting Huh? moments ago, already he has scored. That's just as the manager would have seen it. An impact sub. มาแก้อะไรก็แก้มาแก้แก้ผ้าไหมเฮ้ยเอ้ย Paris Saint-Germain making another change here. And Không that lên. has added Không a score mày whole đây. new complexion to the ทำส game. กอร์ใหม่ได้ Well, there's resilience for you, Peter. As a side, they never lost focus despite the setback, and this is thoroughly merited. For me, now they can go one better, possibly. And here's Rashford. Kimmich. And here's ทำสกอร์ใหม่ Inzaghi. ได้ Now it's Bruno Fernandes. Oh, that is a nice touch. ไอ้เหี้ย Don't you just love the Chong level buộc of với Mia. intensity here? Neither is prepared to Nên back bên một down, lên. and to be honest, that's how it should be. มาแล้ว Rashford. มาแล้วอิน Marquinhos tries to clear. Excellent Ui. challenge there, Ui.  แบบนี้ uncompromising. มันควรฟาวล์นะเว้ยผม It's a ว่า decent chance เพราะ to มันไม่โดนบอล counter-attack. แต่มันโดนคนอะ Rodri. แต่เกมนี้เขาไม่ให้ Just ฟาวล์ 5 เว้ย minutes remaining now. มาอีกแล้ว Rashford. ลัดฟอร์ด Challenge just a bit on the firm side. And he's quick to get it เฮ้ย clear อีก again. 3 นาที They're back in possession and ready to go again. ขอสกอร์ Bruno คืน Fernandes. จะชนะ Here's Rodri. And they're not going to make any further progress now. จังหวะนี้ทีมบูลล็อกต้องเข้าโซน Shifted upfield. It's a เข้า promising โอ้ย position. เอ้ยเฉยกำลังจะเปิดบอล And the number on the board is 3. It's the sort of situation that they'll want to เฮ้ย capitalise มี on สิท now. ธิ์แพ้นะเนี่ย Looking for the run. And the cross comes in. โอเค And he was alert. เป่า to it. แน่ๆเลยวะไม่ให้เราสวนนั่นไง And there goes the final whistle. A draw and a highly unpredictable one. Fair share of momentum เอ้ย shifts. เรา Highly พลาดตอน entertaining ที่แบบ until the very end. How would you summarise what we've seen Chính-chính today đó. then, Jim? Yeah, this looked the most likely outcome, but we พลาดเพราะ AI เลยอะ in this game, despite ที่ it ไล being ฟ์สดทุกวันไหม anticlimactic. ครับ
ไลฟ์เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผมไม่ได้ไลฟ์ทุกวันนะเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อยากจะมาทุกวันแหละแต่มันไม่มีเวลาจริงๆมันวะแมตช์เมื่อกี้มันวะแหกปากเยอะก็เลยต้องกินน้ำบ่อยแล้วดูขวดน้ำเลยมาดิครับปกกาก้าเลยว่ะบราซิลอ่ะบราซิลหรือมาดริดแต่ไม่มีกาก้าให้ใช้นี่ใช่ไหมเกมนี้มีกาก้าปะชุดเราต้องอันนี้ดิวะโถบูล็อกอะก็หลัง3เจอกองกลางแน่นอีกแล้วอุ้ยบัสเทนว่ะน่าใช้จังไอ้การ์ดแบบนี้การ์ดอีพิกนี่คือสุ่มจากพวก150ตัวใช่ไหม ต้องแบบทุ่มทุนขนาดไหนวะน่ะเดอบรอยแม็กลิสเตอร์อูกลางเขาแน่นมากเลยอ่ะเหนื่อยนะเว้ยเจอแผนกลางแน่นๆน่ะเพราะบางทีเราขึ้นไม่ได้อ่ะเราพยายามวนหาช่องส่งแล้วบางที AI มันความของนักเตะยืนอะไรก็ไม่รู้ยืนเกาไข่อยู่นั่นนะไม่เดินหาช่องรู้อยู่ว่าเพื่อนเล่นบอลลำบากคนเขาแบบถ้าตัวที่ได้บอลแล้วอ่ะตัวอื่นก็ควรแบบฉลาดกว่านี้นะว่าเพื่อนไปไม่ได้ควรไปแบบประมาณไหนSo the wait is over, we can finally get going. Welcome to everybody who has joined us for this unmissable game. Hugely anticipated, hugely hyped, undoubtedly the place to be at this moment in time. Have a look at this. It is what you anticipate here these days in London North 7. An undulating red and white wave, an Arsenal wave, which envelops the team. Well, if you did just miss it, we are up. And the shot! Could fall kind of. Well, once more, it's him. And we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible. And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune. หลัง3ก็จะล้วนๆหน่อยนะพี่ชาย Whether you're a striker or not, just anticipate a goalkeeping parry or spillage, and sometimes you'll get lucky. It'll come your way. โอ้ยเฮ้ยอะไรวะนะแย่งบอลแล้วไม่ได้บอลเนี่ยแล้วเขาจะยิงหลอดม่วงใส่เราด้วยนะเมื่อกี้นะ Pass somewhat off target. Neymar brilliantly cut out. หน้าเยอะเลยขึ้นเกมได้รัวๆเลยดิดูดิ It's anyone's ball now. ดูดิขึ้นใส่เรารัวๆเลยอ่ะหน้ากลางเยอะไปหมดArsenal with their first corner, the first in the game for either แต่ side. ถ้าเราได้สวนเราก็มีโอกาสเปิดกว้างนะสวยโก Barcelona can counter promptly here. Kubo. นี่ไงอย่างเช่นอย่างเงี้ย Oh, no joy this time. Rice. McAllister. สวย Forward it goes. Over to the left. สวยป่ะ And he's on it. สวยป่ะเฮ้ยจุดโทษอ่ะหรือยังไงเฮ้ย So a big chance now from 12 yards. ตัวไหนยิงดีสุด Further improve their position of comfort.
บูโน่ยิงดีสุดอะบูโน่ก็บูโน่นี่ชิปแบบใจเย็นอ๋อเขาสไลด์ตอนที่เรายิงพอดีตอนนี้สกี้กำลังยิงพอดี So that's two now without reply. Well, that's really winded the opposition. You can see their manager screaming on the touchline, telling his team, "Oh, shooting chance!" Well, now it's a race. แล้วอยู่โก It's a sweet ball that. Nicely weighted ball. จะสวนเขาแต่ตัวไม่มีเลยวะ Arsenal are looking to break at pace. That is ended up in no man's land. Kubo สวยดิ plays a sharp little ball here. Can he latch on? เฮ้ยทำไมแตะบอลอย่างนั้นวะ It's a pretty loose pass. Bruno Fernandes played out to the left flank. Now that's a decent ball. อุ้ย McAllister. Well, that has not gone well. Costa Curta. ไม่ผ่าน Oh, that pass isn't the best. Works it forward. Van Basten. Now it's Neymar. อุ้ยดีนะเขายิงไม่ดี Hits off target and by quite a way. เขาก็มีโอกาสอยู่เรื่อยๆนะ with an opportunity to break and look very กลางข้างหน้าเขาเยอะมากอะ He's gone forward. Bruno Fernandes. Kimmich. It's a really well measured ball. Here's Rodri. Kimmich. Now Costa Curta. Kyle Walker. Now Costa Curta. Barcelona looking to pass their way through. Looking tidy in possession here. And here's Inzaghi. Passes short and sharp. งง Kimmich. เริ่มงงแล้วดิ Loose ball now and there's a chase on to กูก็ retrieve งง it. กับตัวเองเหมือนกันครึ่งอยู่นั่นน่ะ The หาช่องยิง message ไม่ได้ is clear. None shall pass. And here's Inzaghi. Oh, great สวยมาก chance. ล้ำมา It is. ล้ำมา Oh, that is a late call, but it's the right one. นิดเดียว Yeah, the referee hadn't spotted his assistant's raised flag. He has now, so he's ruled the goal out for offside. A moment's uncertainty there, but it is the right call. Kimmich. Looking for options for movement. อินซากิ And more and more and more. สุดยอด And just like that, he's into double. เขาใส่หลังสาด้วยแหละ แม่งมันเลยนะ Well, there's มันมือ always เลย a chance of being caught like that when you surrender the football. หาทำหลังสาม Barcelona find a position of real strength now. And the pass is intercepted. Bit of a communication breakdown there, it seems. โอ้ Costa Curta. แต่ถ้าคนกดดันอีกแดนอีกฝ่ายได้เก่งเนี่ยผมว่าอันตรายอยู่นะดูเลยผมก็ส่งติดบ่อยอยู่นะดูเลยดูเลย ผมก็ส่ง Arsenal just served up a reminder of how good they can be on the break. Their method is clear. ยกสูงไปนู่น Forwards and with สวยอยู่ intent. เก็บได้อยู่ Bruno เก็บได้อยู่ Fernandes. ลาก It's Kimmich. โอ้ย Great defending, strong จาน and ไม่ determined. ให้ยิงดิดิแค่ไลฟ์ว่าเบียดไม่เข้าเลย And บัก here's ข้าว Neymar. เปิดแน่นอนเลย Oh, well played. เนี่ยตัวซอสเขาเยอะมากอ่ะ Has a shot. ดูดิเขามีโอกาสนะเว้ยตัวซอสเขาเยอะมากอ่ะ Good effort, and it is right on half time.
So you hear the chants of easy, easy, and those are entirely justified. 3-0 after 45 โอ้ยเราครอง minutes, บอลเยอะ and อยู่ it is hard to believe that there แต่ won't be ว่า more after the break. This looks well and truly sewn up ผม already, ว่ามีโอ Peter. กาสแพ้อยู่นะเนี่ย Feel เอาไป free เล่นไป to forget what I've just said. If มุม there's a กล้องสวยดีครับ spectacular turnaround. ปกติเห็นคนใช้แบบอื่นกัน อ๋อ Barcelona have established themselves in a position of แต่ว่า absolute ตัวมันจะเล็ก supremacy. หน่อยนะ An เวลาใช้มุมกล้องเนี่ย action-packed 45 minutes, เราต้อง and they have โฟกัส raced นิด into นึง a 3-goal lead. แต่ว่าข้อดีที่ได้มาก็เห็นทั่ว เห็นกว้างเลยแหละ เราเป็นคนมองภาพกว้างๆกระจายบอลแต่ตัวมันเล็กเวลาเลี้ยงบอลผมว่าต้องโฟกัสนิดนึง Whistle goes, and we start the second half. เฮ้ย Barcelona disappointing in the end there. ได้อยู่ They lack urgency. พี่ชายใหญ่คนนี้เขาจะลัดฟอร์ดจัดไปเพื่อน Rashford looks to get on the end โอ้ of this. ยจะพักอกวิ่งซะหน่อย Not the most accurate pass. เฮ้ย Interesting ball. And that's been won straight back. Aimed in towards the อัน centre. ตรายชิบเป่งเลยว่าเขาเข้ามาแต่ละทีเนี่ยดู Park ดิ Ji-sung and Park Ji-sung. เขามีโอกาสนะเว้ย Oh, brilliant save. Oh, look, I don't want to sound too dismissive, โอ้โหแล้ว but จับบอล from ลั่น here, บักกี that วี looks the harder thing to do. โอ้โหโยนมาดี Oh, ด้วย important interception. ส่งเสียว่ะ Kimmich. Out เฮ้ย to the right. อิน And they in, can counter here. in. He's beaten the offside ยังเลยไม่ trap. พอ Kubo. โอ้ยคูเบต้าโดนสอง Rudiger does well to get it back. And it's Neymar. เฮ้ย Neymar looking to เปิด get อี on กแล้ว the มั้ง end น่ะ of this. คนนี้เขากะใช้บัตเทนคุ้มเลยเนี่ยเปิดยับเลยนะ Well, the defence proved infallible นี่ then. เปิดยับเหรอ Won't be the last เปิด they'll ยับ see. เหรอเออ Oh, that's fabulous. โอ้โห Shin to shin, bicep to bicep, มัน and he wins เร็ว out. ห่างกันไม่ขาดเท่าไหร่มันก็เลย Well, it seems as if he's Yeah, just man. had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had good options Nee. around him and he failed to นี่ get his head up. รัดฟอร์ดมาอีกที Rashford, he is through here. Oh, great chance. No way through, so back it comes. Got a shot โอ้ away. โห And for ฟิล sure, FC ครั that บ was not ใช่ one of his ใช่ best. ก็ติดมาจาก you can't FC blame him แหละ for ผมว่า trying, but that looked เลยต้อง And the finish. หวานเจี๊ยบ And he hits the ขอฟันลง net. ติดมาจาก FC แหละมุมกล้องผมอะ Right at the top of his เล่นแบบ game. เล่น And แบบ he ใกล้ just ๆมอง knows it. แนวแบบแนวนักเตะ Has ไม่ to ได้ be อะ said, an absolute มองแล้วตาลาย gift. Clinical, just clinical. What a game this is turning out to be for him. This is frightening Made. football. He Made. has increased defensive fear on the way to that hat-trick. It's become a case of men against boys. Dembele. And that's been Dembele, intercepted. Now the ball's gone astray. Neymar. Some resolute ข้างบน defending there. ไปอีกแล้วรัดฟอร์ด Spread it left. It's a decent chance to counter-attack. ฟอร์ดกูเหนื่อยแล้วขึ้นทางคนอื่นบ้าง คู่โบกก็ได้มา Played out towards แต่ the คู่โบก right มัน wing. ไม่ค่อยดีวะ Strong running down that left flank. Neymar. คู่ That's โบกขึ้นเก tiny. มไม่ค่อยเหมือนรัดฟอร์ดมันยังยืนให้แบบ Oh, good read. ได้ทะลุง่ายๆนะ Arsenal corner number 2 then. อึสไป And ข้างบน now a sudden บัน chance ไล to counter. บันไลเกิด อย่ามาเกิดวันนี้ Arsenal get it back again. บันไล Park โอ Ji-sung. เคโอ้โหปักจี Oh, ซอง it's come loose. อุ้ยฟันไดแก่ไอ้แก่ฟันไดหมดแรงแล้วดูดิดูตัวเขาซ้อนเพียบเลยโอ้โห Good defending, albeit from an unexpected เมื่อกี้นี้ source. รัดฟอร์ดติดในตัดรอแล้วนะ Shapes to โอ้ shoot. โหเชิดทนนวดยับ Oh, เลย terrific save. Arsenal certainly look a very capable ความสนุก counter-attacking ฟีลลิ่ง team. ต่างกัน They're เยอะ direct, ไหมครับ they're quick, สองเกมนี้ and to be honest, they're full of belief that it'll pay ผม off. ว่า Corner number 3 coming up. แค่จังหวะเกมก็ต่างกันลิบแล้วนะแต่ว่าก็ฟุตบอลน่ะผมว่า
ถ้าจับจุดได้ก็สนุกนะมันก็สนุกอะจับจุดขึ้นเกมจัดจุดการส่งอะไรเงี้ยผมว่าถ้าเราเริ่มชินกับมันอ่ะมันก็จะเริ่มเล่นสนุกแรกๆนะปวดสมองผมบอกให้ผมยังแบบทำไมแม่งส่งไม่ค่อยตรงเลยวะก็ลองดูดีๆลองปรับนู่นปรับนี่ก็มันก็จังหวะคนละแบบบางทีถ้าสลับไปสลับมาบ่อยๆ FC eFootball บางทีงงนะงงกับตัวเองอ่ะ FC แม่งเกมแบบเล่นอย่างเร็วอ่ะปกตินี่ FC เราจะไม่ค่อยคืนหลังกันใช่ไหมเพราะว่ากลัวมันจะขึ้นข้อความถ่วงเวลาอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยจะถ่วงอะไรก็ได้ยังไงก็ได้แต่มันเสียบอลกันง่ายอยู่แล้วCosta Curta. Bruno Fernandes. Spread out to the left. Now it's Rashford. He's picked his way through. That is lovely. And well, the movement is slick. The speed is slippery. The defence, though, able to hold on this time. ลัดบอร์ดอีกแล้วลัดบอร์ดรับจบแมตช์นี้ลัดบอร์ดนับจบเปล่าลัดบอร์ดนับจบเปล่าโอ้โหไม่ถึงว่ะ Whatever he had in mind, that was not it. It's a pretty loose pass. โอ้โห Rudiger อยากยิง did นะเมื่อ just กี้นะ about enough แต่ to come out on top there. ยังไม่เข้าคอเลย Neither party overly willing to compromise. ลัดบอร์ดรับจบอีกแล้วลัดบอร์ดเปิดแล้วจบขึ้นเกมแต่ทางลัดบอร์ดปั่นเองแม่งเลยเรียบร้อยเป็นร้อยลัดบอร์ดหน้าดูหน้าอันนี้ถ่วงจนหัวร้อนก็ไปขาดจริงแล้วถ้าเจอคนเลี้ยงบอลเก่งๆนะโอ้โหโดนเขาเลี้ยงเข้ามายิงสบายตัวเขาเลยนะว่าจะหยุดเกมเปลี่ยนตัวซะหน่อยใช่คนนี้บอกว่าที่หยุดแก้เกมบ่อยๆเนี่ยโอ้โหเกมจบ5-0 นะทุกคนแต่โอกาสยิงเขาเป็นโอกาสนัวเนาะของฝั่งเขาเพราะว่าหน้า3กลางอีก4ตัว5ตัวป่ะแต่หลัง3อ่ะเขาเลยโดนเราถลุงง่ายไปหน่อยคือวิ่งแบบฟูลบูลล็อกวันนี้แม่งมันว่ะเนี่ยตัวนี้เลยมันอ่ะสปีด99อ่ะแล้วก็ความattack awareness ก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะความเข้าใจในการลุกอ่ะปฏิกิริยาของรัดฟอร์ดก็ไม่ได้เยอะนะแต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ฉลาดกว่าคูโบวะฉลาดกว่ากันแค่4เองนะเว้ยแต่การยืนของคูโบมันไม่ส่อแววว่าจะพุ่งแต่สปีดก็ไม่ได้เยอะแหละแต่อย่างว่านะสายเลี้ยงคูโบรับบอลเล่นยืนหน้าต่ำได้เหรอวะยืนได้ยันกองกลางเลยเหรอเว้ยวันทัชพาสโคตรชอบเลยวันทัชพาสมีกี่ตัววะวันทัชพาสตัวไหนที่มีวันทัชพาสเนี่ยเล่นแม่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะส่งบอลได้ดีมากเลยนะไอตัวนี้ไม่มีนะเพราะไอตัวนี้รอรับแล้วรอวิ่งวันทัชพาสเนี่ยมีเกือบหมดเลยนักเตะผมวันทัชพาสยิ่งตัวเนี่ยตัวหน้าเป้ามีวันทัชพาสนะจะดีมากเลย
เพราะเวลาเขากดเข้ามาเราเสียบอลง่ายนะผมว่าพยายามทำชิงจังหวะนั้นให้ดีสุดวันทัดพาสบวกฮิวทริกคือ the base ครับฮิวทริกคืออะไรวะหมุนปะที่ว่าเล่น360องศาด้วยเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะอยู่ไหนวะฮิวทริกตึดหาไม่เจออ๋อส่งด้วยส้นเท้าเหรอเทคนิคการส่งบอลและยิงด้วยส้นเท้าแม้ในที่แคบหรือการเสียทรงตัวผมว่าก็โอเคนะถ้าคู่กันก็เวิร์กเลยอ่ะ ถึงแม้จะเซแต่ก็ยังส่งได้ดีความหมายก็น่าจะประมาณนั้นนะถ้าคู่กันรอการ์ดเขียวหน่อยไหมลองเปิดการ์ดเขียวหน่อยมาจริงๆอยากได้แบ็คขวามาไว้สำรองอยู่นะแบ็คขวาจริงตัวจริงตอนนี้เป็นยังไงอะคอสตาก็เก่งนะอึดด้วยส่งได้ลองหน่อยถึงจะไม่ค่อยมีตัวดีๆก็เถอะการ์ดเขียวอย่างก่ำเลยผมสนใจจอห์นสันว่ะมียิงโค้งด้วยนะไลซิ่งช็อตยิงยากว่ะรู้สึกว่าเข้ายากว่ะยิงที่แบบให้ฮุกเสยขึ้นตะข่ายเงี้ย First time shot penalty game chip เป็นตัวเชื่อมเกมเหรอ track back fighting spirit เอาวิทแล้วกันขอตัวท็อปเนี่ยตัวท็อปตัวเดียวพอหรือแบ็กก็ได้แบ็กขวา player skill long range shot วิทมี long range ด้วยเหรอวะกับ low range มี first time shot โหแบ็กซ้ายมี first time shot ว่ะลองหน่อยโควต้า3 ครั้งได้ใครบ้างเสื้อแดงใครวะตำแหน่งอะไรอ๋อ attack midfield 5 ดาวได้อยู่1ในโควต้ามี finish shot บอลคอนโทรลเป็นกองกลางที่วิ่งได้เลยนะเนี่ยเอาไปเล่นซ้ายด้วยเหรอมีพลังอะไรบ้างวะเลี้ยงตัดโหการครองบอลปั่นไกลยิงไกลฮิลทริกวันทัดพาสดีอยู่นะพินพอยต์คอสตัวนี้ตัวเปิดเนี่ยถ้ายืนซ้ายถนัดเท้าขวานี่ว่ะถนัดเท้าขวาแต่เท้าซ้ายเวลี่ไฮเลยว่ะใช้เท้าซ้ายได้อยู่ให้ลองจากเวียสเลยใช่ไหมมันตัวท็อปลองกันมาเลยเนี่ยบาลานซ์สตามิน่าได้ถือว่าสำรองได้อยู่โหได้ตัวนี้มาเลยขออีกตัวหนึ่งคือตัวเนี้ย โลภไปปะผมว่าได้โกแน่ๆเลยว่ะโกแน่ๆทำไมรู้สึกเหมือนโกจะมาวะบอลลูนไม่น่าจะโกแล้วบ้างถ้าบอลลูนงี้ไม่มีแสงว่ะเสื้อขาวไม่ใช่โกแล้ว
โอ้ยแบ็กอะเขาทำภาพสวยนะไม่ใช่แบ็ก CM อ่ะ5 ดาวเหมือนกันซิลินสกี้ไทป์ possession ว่ะของบอลเหนียวจัดสายของบอลเลยตัวนี้สูง180หนัก75วิอายุ29แล้วเหรอของบอลมีหม่งด้วยว่ะเป็นกองกลางที่สอนขึ้นมาหม่งเหรอมีพลิกตัวเยอะแยะดับเบิลทัชเลี้ยงได้ดีอยู่ดับเบิลทัชสลับซ้ายเท้าซ้ายขวาได้ดีวิลลี่ไฮนะเท้าซ้ายยิงไกลปั่นไกลผมว่าตัวนี้ค่อนข้างสมดุลเลยนะกองกลางตัวเนี้ยทำได้เกือบหมดเลยนะแล้วครองบอลเหนียวด้วยน่าใช้ตรงที่น่าจะโดนแย่งยากนะเพราะว่าไทป์ possession เนี่ยสปีดก็มีแต่เกมรับก็พอได้นะ70ก็ไม่ได้แย่ส่งกับโยนดีเฮ้ยได้ตัวดีอยู่นะถ้าโกไม่ออกโกไม่ออกก็ดีอยู่นะเขียวเยอะอยู่นะครับตัวนี้ใช่ผมว่าโอเคเลยนะเป็นสายยิงไกลเนี่ยเห็นป่ะ AI player style สายยิงไกลวิ่งได้อินซีฟเหมือนวิ่งทำทางได้ด้วยสายทำทางเติมเกมอีก1 โควต้ามีพุผมว่าตัวท็อปสุดละไอตัว96อ่ะไอวิสอะไรเนี่ยมีแสงด้วยโอ้โหไม่ใช่วะเซมิโดแบ็คขวาอดีตแบ็คขวาบาร์ซ่าได้เร็วโอเคเลยผมขาดอยู่พอดีแหละมีเลี้ยงอันนี้ด้วยพินพอยต์คอร์สด้วยว่ะสอดขึ้นมาเปิดได้นะตัวเนี้ยทำเล่นไปมันเป็น RB จริงปะเนี่ยถ้าไปพลังแฝงดีจังวะ Cut behind track back freelance ผมชอบพินพอยต์คอร์สว่ะแบบโยนแล้วเข้าถึงอ่ะเป็น AI สไตล์ Trigger Star นะแล้วก็วิ่งเร็วแล้วก็ Incisive Run โอเคเลยว่ะ3 โควต้าผมว่าโอเคเลยถึงแม้จะไม่ได้ตัวท็อปสุดแต่ก็ไม่ได้โกอ่ะ โอเคทีนี้เราก็โละอันนี้ของเรากันดีกว่าเรามาจัดตามพลังสุดยอดของเราถามว่าฮอยลุนกับอิซากิเล่นได้ไหมนะเป็นสำรองได้เลยนะ2 ตัวเนี้ยเป็นตัวจริงเลยดีกว่าเพราะมันไม่มีใครเก่งกว่ามันแล้วนะที่มีอยู่ ตัวจริงไปเลยแล้วก็ซ้ายไม่น่าจะมีใครเจ๋งกว่ารัดฟอร์ดแล้วนะดูจากทรงเท่าที่ผมมีนะไอตัวนี้น่าจะเป็นสำรองเพราะว่ามันมีพลังแฝงซูเปอร์ซับไงเซมิโดแต่ตัวนี้ไปเลยเซมิโดแบ็คขวาแบ็คซ้ายครบปกติเล่น FC เป็นหลักใช่ไหมครับใช่ครับผมคุณอนาคินนะชื่อเท่เกินใช่ปกติเล่น FC แต่ก็เกมฟุตบอลผมก็เล่นได้หมดนะจริงๆมีเล่น FC 24ด้วยแต่มันแบ่งเวลาไม่ไหวจริงๆเอาแค่ FC ออนไลน์กับแค่ eFootball ก็โอเคแล้วแต่หลักๆก็เป็น FC แหละที่ผมเล่นอยู่ก็มี PUBG ป่าปลายมาบ้างแต่ก็นานๆที PUBG
เสียดายวะอยากใช้ทุกตัวเลยนะบูโน่ตัวจริงต้องเป็นเดอะบอยดิอันนี้ผมจะจัดตามนี้ละผมจะจัดตามความแบบความเจ๋งแล้วนะเราจะไม่สนบูล็อกบูอะไรทั้งนั้นแล้วนะจัดตามความเจ๋งความชอบแล้วบูโน่กับคิมมิตตัวไหนเจ๋งกว่ากันมาเล่นเกมนี้บ่อยๆนะครับในไทยไม่ค่อยมีใครเล่นไม่ค่อยมีใครสตรีมผมก็เห็นอยู่นะเห็นคนสตรีมแต่ส่วนใหญ่เขาเล่นในโทรศัพท์กันนะแต่ผมเล่นในอันนี้ไงแต่มันก็รูปแบบการเล่นก็แบบเดียวกันนั่นแหละในโทรศัพท์กับ PC อะนะแต่ PC มันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์สตรีมไงมันจะเจอกับต่างชาติซะเยอะคนไทยไม่ค่อยเล่นคนไทยก็นู่นไปลงกับ FC ไปลงกับ FIFA ภาคหลักเลยแต่อันนี้ผมก็ว่าโอเคอะอย่างน้อยๆมันก็ไม่ได้เติมเวอร์วังขนาดนั้นอะเราก็มีโอกาสได้เล่นทุกตัวในทุกอาทิตย์นะหมายถึงว่าอาทิตย์นึงก็เปลี่ยนนักเตะใหม่มาทุกอาทิตย์เลยจริงๆการ์ดเขียวเนี่ยมือใหม่ดีสำหรับมือใหม่นะใครที่เติมน้อยๆมาค่อยๆทยอยเปิดเพราะมันก็ไม่ได้แพงเวอร์ขนาดนั้นครั้งละ100 ทอง300 บาทได้ถ้าเป็นของ PC นะ300 บาทก็ได้ประมาณพันหน่อยๆทองมั้ง300ก็เปิดได้3 อาทิตย์การ์ดเขียวเปิดไปเถอะนะ3 อาทิตย์ก็เกือบเดือนกว่าอันนี้จะได้เติมอีกทีก็เงินเดือนออกพอดีใครที่ทำงานสบายเกมนี้เมื่อกี้เราถึงไหนแล้วนะกำลังเลือกตัวอยู่ใช่ไหม นอกเรื่องไปได้ไงคิมมิชบูโน่ฉลาดกว่าวะแต่คิมมิดครองบอลเหนียวกว่าบูโน่วะเนี่ยไทป์โพสเซชั่นการเหนียวกว่าส่งดีกว่าแต่จบสกอร์บูโน่ได้นะจบสกอร์แต่จากที่จบมานี่แม่งก็ไม่ได้ต่างกันเลยกองกลางลองการ์ดเขียวก็เล่นได้ฟินๆแล้วครับใช่การ์ดเขียวผมว่าโอเคแล้วอย่าไปบ้าสุ่มกับ150 ตัวเลยถ้าตังไม่หนาพอขนาดผมยังไม่เติมเลยแต่มันบ้าไป150 ตัวแม่งเหมือนแบบสุ่มครั้งละแบบไม่ถึง 1% ว่ามันจะออกให้หรือเปล่าตัวท็อปสุดก็อย่างว่าตัวดีก็ต้องออกยากกันหน่อยคิมมิดสไตล์เหมาะกว่าครับผมโอเคสเตเตอร์เพราะคิมมิดก็เล่นช่วยเล่นเรื่องเกมรับได้ด้วยนะบูโน่สำรองไปตอนนี้ผมยังไม่มีใครที่แม่งเจ๋งกว่าโรดี้เลยนะกลางรับเนี่ยเอนโดยังไม่เจ๋งเท่าเลยแล้วก็ CM โอเคกลางมีสำรอง2 ตัวปีกมีสำรองอย่างละตัว97หน้ามีสำรองอย่างละตัวมันมีตัวที่เจ๋งกว่านี้เปล่าวะมุลเลอร์เท่าไหร่95ขอเทียบหน่อยฟอร์มฮันแลนด์ยังไม่ดีเหรอวะยังเป็นตัวดีอยู่เลยเดี๋ยวรอเดือนหน้าบอล UCL นี่ก็มาละในมันแน่นอนผมว่ามีแต่เหนียวตึงๆทั้งนั้นเลยทำไมมุลเลอร์ดูฉลาดกว่าแล้วก็ไปกับบอลได้ดีกว่าเยอะเลยแต่จบสกอร์ฮันแลนด์เยอะกว่า7นะสปีดดีกว่าด้วยว่ะมุลเลอร์ช้าเหรออายุเยอะแล้วฮันแลนด์ยิงแรง
กระแทกดีความอึดไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ความถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาก็เท่ากันนะฮัลแลนด์เจ็บยากมุลเลอร์มีบูทของบูล็อกไงมันเลยอันนี้ใช่ไหมมันเลย95ถ้าไม่มีบูทน่าจะเล็กกว่านี้มีเฮดดิ้งทั้งคู่มุลเลอร์มีเลี้ยงตัดนี่ไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่าวะผมได้ใช้บ้างไหมเลี้ยงตัดไม่ค่อยได้ใช้เนาะไอตัวหน้าเป้าอ่ะส่วนใหญ่จะชิ่งอ่ะวันทัดพาร์ทสำคัญตัวหน้าเป้าอ่ะซึ่งมันไม่มีทั้ง2ตัวเลยวะเว้ยไม่มีทั้ง2ตัวเลยวะแต่มุลเลอร์ซุปเปอร์ซับฮันแลนด์ก็ซุปเปอร์ซับว่าปีการ์ดเขียวปีนี้เนี่ยไม่ใช่การ์ดเขียวที่การ์ดอะไรสักอย่างสปิริตนิวทริกลองเลนฮันแลนด์ดีกว่าเอาฮันแลนด์สลับไป LM เหรอ LM ผมว่ามูเซล่านี่เร็วฉัดเลยนะคอมบอลเหนียวก็ด้วยโอ้ยส่งดีกว่ากานาโชเร็วกว่าแต่กานาโชไม่คมส่งไม่ดียิงโค้งดีน้อยกว่าบาลานซ์เยอะเกาหัวเลยเว้ยเวลี่ไฮอุ้ยแต่เท้าอันนี้มันถนัดเท้าไหนวะเท้าขวาทั้งคู่แต่ซ้ายมูเซล่านี่เวลี่ไฮเลยเว้ยแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะเท้าซ้ายเจ็บกลางเท่ากันโอ้โหดูพลังแฝงต่างกันปะตัดสินใจได้เลยเอาไอ้ตัวนี้ดีกว่าโอเคเดวิดของดีครับผมก็เคยใช้อยู่นะแต่ของใหม่ๆมันเริ่มดีกว่าแล้วไงกุนโดกันยังไม่ได้อัดเลเวลอ่ะอัดเดี๋ยวดิตัวบาซ่าเนี่ยเหลือปะโอ้ยหมดโอ้โหหมดเกลี้ยงยังไม่สุดอีกเวลเดี๋ยวค่อยอันนี้แล้วกันเผื่ออารมณ์แบบยัดบาซ่าล้วนนี้ครบยังวะตัวแจ่มๆเราเกซ้ายนี่ขวานี่ขวาดีสุดคือซาก้าเหรอวะไม่มีการ์ดที่อันนี้เลยอันนี้ซาก้าที่ผมเหมือนซื้อมาจากร้านปะทางขวาเนี่ยขวาที่ใช้เท้าซ้ายมีไหมอุนเดอร์ซาก้ายังเจ๋งกว่าอีกเหรอซาก้าเจ๋งกว่าวะแต่ว่าอุนเดอร์แม่งเร็ววะยิงแรงด้วยซาก้าฟอร์มเสถียรว่ะเสถียรเลยอ่ะเสถียรทำมืออ่ะวันทัดพาร์ทอุนเดอร์ไม่มีวันทัดว่ะไม่ใช้ถ้าไม่มีวันทัดโอเคนี่ก็น่าจะเป็นตัวหลักตัวจริงของเราหรือว่าผมจะเอาฮันแลนด์เป็นยืนตัวจริงวะ101เลยนะเทียบดิอายุโห
ความฉลาดในเกมลุกอินซากินี่เกือบ100เลยนะตัวเล็กแต่ทำไมหม่งแรงจังวะ181มันก็ไม่เล็กหรอกมันก็กลางๆแต่มันก็ไม่สูงอะสปีดต้นอินซากินี่เป็นของจริงเลยวะสูสีนะแต่ว่าอินซากิดีกว่าเพราะว่าฮาร์แลนด์มันเป็นซูเปอร์ซับไงผมว่าไอ้ซูเปอร์ซับพลังแฝงซูเปอร์ซับเนี่ยมันต้องตอนเปลี่ยนนะต้องนั่งสำรองแล้วลงไปทีหลังมันถึงจะเก่งขึ้นสายซิ่งนี่นะ รัดฟอร์ดก็ซิ่งอินซากิก็ได้อยู่คูโบก็พอได้เดี๋ยวรออาจจะเจอซาก้าที่ซิ่งกว่านี้เปล่าเดี๋ยวรอการ์ดอาจจะมีแจ่มๆกว่านี้มาเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานผมว่าอะไรนะไคนูอ่ะเดี๋ยวก็มาการ์ดเด็กแมนยูช่วงนี้เป็นข่าวอยู่ด้วยผมสายแทงชอบพวกเอ็มบัปเป้หน้าเป้าบัปเป้ผมก็เจอเยอะนะคนที่ใช้อ่ะเดี๋ยวไปลุยอีกสักหน่อยอันนี้ก็แทงได้นะผมว่าแต่บัปเป้ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะมันไม่เข้ามือหรือรู้สึกแปลกๆเดี๋ยวรอให้มีการ์ดบัปเป้ดีๆซิ่งๆกว่านี้ไปก่อนเดี๋ยวลองเปิดเอามาใช้แต่ไม่รู้จะเปิดได้ป่ะนะเกมนี้แม่งให้โควต้า3การ์ดเขียวให้โควต้าแค่3แล้วแม่แต่ละอาทิตย์แม่งมีโกมาแม่งทุกอันเลยอ่ะมีโกเหน็บมาด้วยตลอดเลยมันจะมาเหน็บมาทำไมวะตัวโกงลูกโคนามิครับเป้กับ โคนามิลูกรักโคนามิเลยใช่ไหมกับลุมมานิเก้ลูกรักโคนามิมีอย่างงี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวได้เมสซี่ปีตึงๆอ่ะไม่มีมาเลยหูยหลัง3อีกแล้วว่ะอุ้ยแต่กลางแน่นเอียดเลยอ่ะมีชนาทิพย์ด้วยคนนี้คิมมิชการ์ดขาวว่ะถ้าเป้หลุดวิ่งตามไม่ทันครับโหเหมือนเมสซี่อ่ะเมสซี่แม่งถ้าทะลุช่องนะโอ้ยจับไม่อยู่จริงๆโกงชิบเป่งเลยผมก็อยากซื้อใช้อยู่นะแต่มันก็แพงอยู่นะไอ้1,500 ทองเนี่ยแต่มันได้หลายตัวไงมันไม่ได้ตัวเดียวแต่คืออยากได้แค่เมสซี่ไงเมสซี่ไงทำการเมสซี่แยกออกมาต่างหากดิขอปีซิ่งๆด้วยนะไม่เอาปีแก่แต่รู้สึกว่าโคโคนามิเกมอีฟุตบอลนี้เขาจะเริ่มเน้นเด็กใหม่แล้วนะเริ่มแบบลูกกี้แล้วเริ่มเก่าๆบาอะไรนี่ไม่ออกแล้วนะนู่นนะมาดิเดี๋ยวบอย The action has already started. And now the breakaway. Walker kept aware. มาตัดอะไรง่ายๆแล้วคูโบมา Neither of these two want to come off second best. Well, Peter, here we have one of the greatest defenders of all time, Alessandro Costacurta. Yeah, in a sense, understated, isn't he? หาเพื่อนแต่ Some would say underrated. เดอะบอยมันอยู่ข้างล่างไงมันไปเติมอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ Members of the Milanese elite from the 1990s. Yeah, but ability-wise, I think he was on a par with the rest of them, and his tactical versatility means the centre-back, full-back, sweeper, defensive midfield player. Yeah, and we shouldn't forget his outstanding vision and confidence on the ball, being almost as important as what he did at the back. มาดิ Van Dijk.
มาเด้ fiddles it through. เปิดสีม่วง Towards the back stick. และ Oh, well played, well played. Kyle Walker. Kivior. Played out to the left flank. Rashford. That's good play. ลากพาลากเที่ยวอ้าวไอชิบหายเอ้ย They need to play this quicker in transitions like this. รัดฟอร์ดพาวิ่งเล่น De Bruyne. จับรัดฟอร์ดไม่ได้ Looks a decent ball. Kubo. โอ้โหเตะอะไรอะคูโบกล้ามเนื้อขาแทบฉีก And it's De Bruyne. Oh, that's a Meeting, key interception. A lot of space here, a real opportunity. Inzaghi. Spread out to the left. เฮ้ยมาจับสวย Shade too heavy. Keeper can pick ล่าง that แจก up. อย่างเต่าเลยไปสิ เต่าจริงปีแก่ Kivior. แก่จัด And it's แล้ว a โด Huddersfield ball towards CR7 the ก็ other ไม่มี flank. เลยนะ ไม่มีลองให้ใช้เลยนะ That's a shade optimistic. Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves. Quality deserted them when they really needed it. It's come through and he's had a quick look inside. เปิด Skillfully cut out. He is so ถ้า at ส่ง ease ไม่ on ได้ the ก็ ball. เปิดไปก่อน อย่างน้อยๆเราก็ This is the time you need that มีโอกาสได้ pace. สร้างสรรค์เกม Van Dijk. ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็โยนไปก่อน Now Kivior. เฮ้ยโกไอ้เหี้ยทำกูใจหาย Rodri. Now Kivior. And it's De Bruyne. ล่างสุด Out คูโบ to the right. โอ้โหตัวสั้นอิน Could have been Oh, dangerous, wee. but it came to nothing. It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out เฮ้ย that ล่าง was รุด not the ดี case. นะเขาส่งผิด Now it's Neymar. มง Over to the left. Kivior. สตรีม2 เกมเลยหรือใช่กลางวันก็พับจีไปแล้วกลางคืน Kubo. eFootball หน่อย Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup. And here's Inzaghi. อุ๊ย Now, that's a foul. มัน Simple decision for the โดน referee. แซะเซง่ายว่ะอินซากิแต่ก็ได้ฟาวล์นะ แต่ก็ไม่อยากได้ไง อยากให้แบบคลองแล้วดึงจังหวะให้เพื่อนมากกว่า CR7 แพ็คโปรตุเกสดีสุดมั้งครับ เห็นคนใช้กัน นี่เจอของจริง จะยิงแบบฮุกเลยนะฮุกเลยไงเป็นไงล่ะ Decent hit from ฮุก there. อ่ะ And the keeper's given it away. เฮ้ยเซฟไอ้เหี้ยมึงอย่านอนดิลัดฟอร์ดโอ้โหมึงยิงเสร็จมึงนอนเลยเหรอ Are certainly playing with Pad an intense Okat. focus in executing their plan here. มันคงคิดว่าเข้าร้อยอ่ะนอนรอเลยไอ้เหี้ยลัดฟอร์ด And that has been cut short. วิข้างล่าง Neymar. เฮ้ย Now it's the great Ui. chance. It's bounced out. เฮ้ยโอ้โหได้ไงวะ And it's a goal. And โกลุกขึ้นมาช้าเกินอ่ะ time. That is telling. เอ้ยจากโอกาสเรากลายเป็นโอกาสเขาเนี่ยแหละฟุตบอล Not so much sophistication as doggedness and sheer bloody-mindedness. Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that. Not only did he finish it, but his instincts for being where he was are up. หมด And ค the รึ่งแรกเลย half-time whistle goes.
So the end of the first half, both teams have had their moments. There's been no shortage of เอ้ talking ยเสียดาย points. จังหวะลัดฟอร์ด But there ยิ has ง been ว่ะยิงไม่ just เข้า one อ่ะ goal, and that is the state of it at the ผม break. น่าจะเอาอิซากิ 1-0. ยิงไปเลย ไม่น่าใจดีกับลัด It's ฟอ a ร์ด dressing room that needs rousing at half-time because in truth they've not ติด really มา been จาก at it FC so ไง far. FC แบบส่ง If คือ the ได้ยิง pep เข้า talk ชัวร์แน่นอน works, we may see a very เพราะบอลมัน different ถึงเท้า side เร็ว อัน second นี้แม่ง half. บอล We need ไหล to เป็นเต่าเลย เหมือนหญ้าดูดวิญญาณอ่ะ สนามหญ้าที่มีแรงโน้มถ่วง And the มากกว่าป action กติ is อะไรอย่าง back นี้ป่ะ on the way. มา Barcelona need to get the Ôi, balance right to ôi, sort ý this shit. out. Ambition must be ง้างตั้ complemented งแต่ by หน้าหมู่บ้าน just น่ะ the right amount of ยังไม่ได้ยิง caution. เลย I think the more experienced เกินไป players can อิซา oversee กิ that. Kimmich. Now Costa Curta. Kyle Walker. Turns back here, probably the best option. อืม That has been slung wide. The pressing's intense Ui, mới and it's paid off. Kimmich. อิน Pass is โอ้ just อิน off เขาวิ่ง target. สวยนะ แต่ต้องเผื่อกว่านี้ว่ะ Played out towards the แต่ right AI มัน wing. ไม่เผื่อให้เราไง Costa Curta. And it's Walker. นู่นนะ Johor Darul Tazim have turned up Huh. with a human blockade. Ui. This is top defence. เฮ้ยโยนมาสวย Terrific โอเค header. And collective relief etched on the faces of the defenders. Well, one sloppy lapse like that can do Oh, he's a a kid lot on- of damage, and it was triggered by the closing down. แต่ความเร็วไม่พอ เอ้ย That เพื่อนก็เติมมัน defending ช้า is unapologetically persistent. It's almost ส่งให้ใคร personal. ก็ไม่ได้ And it had to be. อิน Filippo Mike now. Inzaghi. And it Filippo Inzaghi. A wonderful effort all by himself. Filippo สมจริง Inzaghi ไงนิด really ๆหน่อย ought to have made that count. He made เกิน all ไป the right moves. ย่าดูดวิญญาณฟุตบอลไหลโคตรช้าเลย อืม De Bruyne โอ้ driving forward. It's a really well measured ball. โอ้ Oh, คน really นี้เขา well played. เข้าข้างเราบ่อยนะ Brilliantly cut out. Looking for the run. Now it's Rashford. Gets a good foot in there. No, that's been intercepted. โอกาสจะมีอยู่ ก็เฮียแล้ว โอเค Inzaghi! เขาใจร้อนไปหน่อย And he has kept it out somehow. Filippo Inzaghi clearly thought he had the beating of the keeper. ไป Looking for options for Ủa? movement. Oh, that's fabulous. ถึงจะไม่เร็วแต่ โอ้โห And เฮ้ย he was โอ้โห alert ไม่ to ถึง it. ไม่ถึงอิซากิได้ไงวะ Barcelona showing a little more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required. There is an irresistible foul Wait, right the on third the edge one, of the box. It could go either way ข here. อโทษจริงด้วย No, the Seba. referee's judged that the offence took place Đứa nó cỏ outside quá. the area. เอาซ้ายเขาพูดว่าเอาซ้ายโอเค Van Dijk did incur the wrath of the referee and has earned himself a booking in the process. Yeah, well, they Okay. were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal then. ฟอร์ด Rashford เดอ looking for the runner. Well timed, excellent interception. Rashford is offering some sort of an apology there. He made it look a bit predictable. อุ้ยไม่ใช่ดิจะให้ Plays a Inzaghi. sharp little ball here. Oh, good spread. Kubo. Challenged Ui, just a bit phá on the vào, phá far vào. side. Kyle Walker. ให้เป็นจังหวะได้เปรียบอีก Oh, that pass isn't the จังหวะมัน best. ก็ไม่ได้เปรียบขนาดนั้นหรอกแต่ They'll ก็ยั want ง to ให้ make the ได้เปรีย most บ of this turnover. Oh, he's felt that, โอ้ hasn't โห he? หงายคิมมิด Neymar. That's a good ball Ui, out my God. wide. Johor Darul Tazim surely have to be commended for their drive and desire. Most teams would be taking the easier defensive route by now. Barcelona looking to pass their way through. โอ้โห Distributed tidily. He has found the way through. สวยดิไม่ให้วินหรอกนะ Barcelona ไม่ให้วินหรอกนะ are back in business.
เฮ้ยเรา Yeah, ต้องเปลี่ย the นตัวก่อน right ต้องเปลี่ย touch นตัว in ก่อน moments like that is 79 key นา to ทีแล้ว what follows. มีสิทธิ์โดนแน่นอน Very neat and tidy. แกเอาไปก่อนแกฟาได้ออกไปก่อนเดี๋ยวบอยก็แก่ละหมดหลอดเร็วแล้วก็มานี่ซูเปอร์ซับเราถึงเวลาโชว์ของเปลี่ยนอะไรดีกว่าวะควรเปลี่ยนคูโบไหมรัดฟอร์ดยังได้อยู่แต่คูโบมันไม่เร็วก็เปลี่ยนไปก่อนเผื่อได้วิ่งซาก้าแต่ผมชอบการเลี้ยงบอลของคูโบมากเลยนะมันดูหนึบดีอ่ะมันดูแบบทรงคล้ายๆเมสซี่ที่แบบเลี้ยงบอลใกล้ๆเท้าแล้วมันสับได้ไวอ่ะสับหลบอ่ะมันหันเร็วดี So, time for changes on both sides, actually. โอกาสมา He's added a whole new complexion to the game. เฮ้ยฟาวเปล่า Surely know by now that they've put so เฮ้ย much จัน work into โอ้โห producing the equaliser that they'll battle on for a winner. มัน You หมด know, จังหวะ it's ได้เปรียบ all แล้วมัน one-way ควรจะ traffic ฟาว for ไป them นะ now, and they simply have to capitalise on it. Kimmich. สวย Oh, that was expansive and incisive. ผ The มจะ type เปิด of อะ move แต่ to ฮันแลนด์ไม่ please เข้า any วะ coach. บักกีวีสวย เฮ้ย Haaland. ฮันแลนด์หุยเฮ้ยหงาย And he's looking at the ไอ้เหี้ย referee. ฮันแลนด์หงาย The referee is shaking his พระ head. เจ้า Johor Darul Tazim do have a chance to counter here. Oh, a delicate chip through. Zakanyi is in a ทำจอมัน really บู good หงายได้ไง position วะ out wide. 4 นา Saka. ที Kimmich. Spread out to the ถึง left. ปะ Oh, the less said about that pass, the better. อุ้ยบอกได้แต่ไม่มีใครเก็บ Højlund. อุ้ยชิป And De เกือบ Bruyne! เฮ้ย And ขออีก kept ช็อต out หนึ่ง by the 2 นาที most ขอ 2 นาที elastic saves. De Bruyne actually โอ้ didn't ย do an awful lot wrong, to be honest. ใครวะ ใครมันส่งอย่างนั้นวะ Oh, that's well เดี๋ยว spotted. เพิ่งเป่านะ Bruno Fernandes. กำลังเล่นเกมอยู่ Played out to the right. เล่นเกมอยู่ Passing is crisp Haaland. and sharp. Out to the right. เย้ยจากที่ Bruno เราจะ Fernandes. บุกกลายเป็นเราจะเสีย He's นะเนี่ย in plenty of space here. Bruno เป่าแล้วเนี่ย Fernandes. เรียบร้อย FC ออนไลน์ต่างกับ FC Well, nothing to separate the กับ sides FC in 4 the ต่างกัน end. ยังไงครับ Not for the want หาข้อมูล of ใน YouTube ไม่ desire, มีเลย drive or determination. No complaints. เล่นเกมรับคล้ายๆกันนะ แต่ว่า A decent draw, Peter, with a 24 good mix of action and เล่น plenty ยาก of กว่า talk. มากเลย จากคนที่ เพราะ สมมุติว่าเราย่องจะเข้าบอลน่ะ FC ออนไลน์ยังมีกิมมิคที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะกิมมิคของ AI อ่ะที่แบบมันช่วยนะมันช่วยไม่ใช่ว่าเราเข้าเองตลอดนะมันช่วยนะเว้ยแต่ว่าของ FC FC 24เนี่ยเหมือนแมนนวลล้วนเลยอ่ะผมรู้สึกได้ถึงความลำบากในการเล่นเกมรับมากๆนะสำหรับ FC 24แล้วก็เรื่องเกมลุกเนี่ยเลี้ยงบอลเนี่ยสมจริงนะสมจริงจนแบบบางทีก็มันความรู้สึกการเลี้ยงบอลเหมือนเกม eFootball แล้วก็เกมรับยากกว่า FC ออนไลน์เอาอย่างนี้แล้วกัน แต่ว่ามันสมจริงระดับความสมจริงก็น่าจะดีสุดใน3เกมที่ผมเคยเล่นแล้วแหละโอเควันนี้ก็โหเที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ยเราอยู่กันมากี่ชั่วโมงทุกคนเกมนี้เราอยู่กันมาเกือบ3ชั่วโมงนะพอเป็นเกมฟุตบอลแล้วแม่งเล่นแล้วหัวร้อนแล้วก็อยู่ได้เรื่อยๆจริงๆเนาะโอเควันนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัวลงไลฟ์ละเราก็อยู่กันมานานเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
รุ่งนี้อาจจะเป็น FC ออนไลน์หรืออาจจะเป็นเกมนี้เดี๋ยวดูอารมณ์อีกทีนึง ไม่ได้ดูอารมณ์คนดูนะนี่ดูอารมณ์คนสตรีมว่าอยากเล่นเกมอะไรวะอาจจะเป็น PUBG ก็ได้ใครจะไปรู้โอเคเดี๋ยวผมไปละเจอกันสวัสดีครับฝันดีครับผมฝันดีคุณอนาคินฝันดีน้องโคโลด้วยนะครับผมแล้วก็ฝันดีใครที่ยังไม่นอนแล้วกำลังจะไปนอนพร้อมผมนะไปละ